เคยสังเกตไหมว่าทำไมเจ้าเหมียวที่บ้านเราเนี่ยบางวันมันก็นั่งจ้องกำแพงนิ่งๆบางวันก็เดินมาคลอเคลียที่ขาเราอย่างผิดปกติคนโบราณท่านไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่สัตว์เลี้ยงแก้เหงานะลูกแต่มันคือผู้นำพาโชคลาภและผู้เฝ้าขุมทรัพย์ของบ้านเลยทีเดียววันนี้ยายจะเปิดตำราความเชื่อไทยโบราณถอดรหัสลับว่าทำไมทาสแมวอย่างเราถึงต้องใส่ใจเจ้าขนฟูพวกนี้ให้มากกว่าการแค่ให้อาหารเพราะนี่คือปฐมบทของการเปิดประตูรับทรัพย์ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปตลอดชีวิตปฐมบทแห่งจิตวิญญาณแมวคือกระจกส่องกรรมและผู้นำพาโชคลาภในสมัยที่ยายยังเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆวิ่งเล่นอยู่ใต้ถุนเรือนไทยยายจำได้ว่าคุณทวดของยายท่านหวงแมวมากท่านบอกเสมอว่าแมวไม่ใช่สัตว์ธรรมดานะลูกแต่มันเป็นสัตว์ที่มีญาณพิเศษพวกเจ้าเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนโบราณถึงมีตำราดูลักษณะแมวที่บันทึกไว้ในสมุดไทยโบราณอย่างละเอียดถี่ถ้วนขนาดนั้นนั่นก็เพราะเขารู้กันว่าแมวแต่ละตัวมีพลังงานที่ส่งผลต่อเจ้าของบ้านต่างกันยังไงล่ะลูกสมัยก่อนนั้นน่ะบ้านไหนจะมีโชคหรือจะตกทุกข์ได้ยากเขาให้ดูที่อาการของแมวเป็นหลักเลยลูกแมวมันเป็นสัตว์ที่รักสะอาดและรักความสงบมากนะในทางกุศโลบายโบราณท่านว่าแมวคือตัวแทนของความเย็นบ้านไหนที่คนในบ้านทะเลาะเบาะแว้งกันส่งเสียงดังปึงปังแมวมันจะไม่อยู่หรอกลูกมันจะหนีหายไปหรือไม่ก็นั่งหงอยเหงาเศร้าส้อยซึ่งนั่นคือสัญญาณเตือนว่าโชคลาภกำลังจะหนีหายเพราะโชคลาภชอบอยู่กับความสงบและความเมตตายายจะบอกความลับอย่างหนึ่งนะลูกความเชื่อเรื่องแมวขอโชคเนี่ยมันไม่ได้เริ่มจากการที่เราไปอ้อนวอนขอมันนะแต่มันเริ่มจากการสร้างพลังงานเมตตาในตัวเราก่อนลองสังเกตสิจ๊ะเวลาเราลูบหัวแมวเบาๆแล้วมันหลับตาพริ้มส่งเสียงครางครืดในลำคอช่วงเวลานั้นแหละที่จิตใจของเราจะนิ่งสงบที่สุดความเครียดจากการงานความโกรธแค้นจากโลกภายนอกมันจะมาลายหายไปชั่วขณะคนโบราณท่านสอนว่าเมื่อใจเรานิ่งและเย็นปัญญาจะเกิดเมื่อปัญญาเกิดโอกาสในการหาเงินหาทองหรือการมองเห็นช่องทางโชคลาภมันก็ชัดเจนขึ้นนี่แหละคือการขอโชคแบบที่หนึ่งที่แนบเนียนที่สุดในทางจิตวิทยาโบราณที่ยายสรุปมานะลูกการที่แมวเลือกจะมาอยู่บ้านเราหรือการที่เราเลี้ยงแมวได้อ้วนท้วนสมบูรณ์มันสะท้อนถึงความมั่งคั่งที่กินไหวหมายความว่าถ้าเจ้าของมีเหลือกินเหลือใช้จนเจียดมาเลี้ยงสัตว์ได้พลังงานแห่งความสมบูรณ์นั้นจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเองยายเคยเห็นมานักต่อนักแล้วบ้านที่เคยแห้งแล้งเงียบเหงาพอมีแมวผลัดหลงมาอยู่ด้วยแล้วเจ้าของบ้านเปิดใจต้อนรับด้วยความเมตตาไม่นานหรอกลูกกิจการงานที่เคยติดขัดมันกลับลื่นไหลขึ้นมาอย่างน่าประหลาดจนคนแถวนั้นเขาพูดกันว่าแมวให้คุณล่ะแต่อย่าเพิ่งชะล่าใจไปนะลูกการที่แมวจะให้คุณได้นั้นมันมีเคล็ดลับและข้อห้ามที่ละเอียดอ่อนมากไม่ใช่ว่าเลี้ยงทิ้งเลี้ยงขว้างแล้วจะรวยนะจ๊ะมันต้องมีการผูกจิตและเปิดทางโชคตามความเชื่อดั้งเดิมซึ่งยายจะค่อยๆเล่าให้ฟังว่าคนสมัยก่อนเขาทำกันยังไงเขาต้องดูสีขนแบบไหนต้องวางชามข้าวทิศไหนและที่สำคัญที่สุดคือคำพูดที่เราใช้กับเขานั้นมีพลังมหาศาลขนาดไหนนะเพราะแมวมันรับรู้ได้มากกว่าที่เราคิดนะลูกเอ๋ยแล้วพวกเจ้าเคยสังเกตไหมล่ะว่าเวลาแมวมันจะมามันถึงเลือกมาหาเราในวันที่เราเหนื่อยที่สุดหรือวันที่เราล้มละลายทางอารมณ์ที่สุดเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกนะลูกแต่มันคือการเริ่มต้นของบทเรียนการขอโชคลาภบทแรกที่เรียกว่าการสะสมบุญสัมพันธ์ซึ่งถ้าใครทำเป็น
โชคลาภจะหลั่งไหลมาเทมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยล่ะแต่ก่อนจะไปถึงขั้นขอกับตัวเขาเราต้องรู้ก่อนว่าอาสนะหรือที่อยู่อาศัยของเขานั้นสำคัญต่อฮวงจุ้ยบ้านเราขนาดไหนรหัสลับสีขนและทิศมงคลอาสนะที่แมวเลือกคือจุดรับทรัพย์รู้ไหมว่าในตำราโบราณน่ะเขาแบ่งแมวมงคลไว้ถึง17ชนิดเชียวนะแต่ละชนิดก็มีวิธีแก้เคล็ดและเสริมดวงต่างกันไปยายจะยกตัวอย่างที่พวกเราเห็นบ่อยๆอย่างแมวสีสวาดหรือแมวมาเลดที่มีขนสีเหมือนดอกเหลาหม่นๆนั่นน่ะคนโบราณท่านรักนักห่วงหนาเพราะสีเทาเงินของเขามันคือสีแห่งความร่ำรวยและเกียรติยศใครเลี้ยงไว้ท่านว่าจะเป็นที่รักของขุนนางเท้าพระยาหรือถ้าเป็นสมัยนี้ก็คือจะเป็นที่เมตตาของเจ้านายและลูกค้ายังไงล่ะจ๊ะลูกแต่เคล็ดลับที่ยายจะบอกเนี่ยไม่ว่าแมวของลูกหลานจะสีอะไรจะดำปลอดขาวล้วนหรือลายสลิดบ้านๆสิ่งสำคัญที่ต้องดูคือที่แมวชอบไปนอนลูกเอ้ยตรงนี้สำคัญมากนะฟังยายให้ดีแมวเป็นสัตว์ที่มีสัญชาตญาณในการหาจุดที่มีพลังงานหมุนเวียนดีที่สุดในบ้านเสมอถ้าลูกเห็นเจ้าเหมียวชอบไปขดตัวนอนตรงมุมไหนเป็นพิเศษนิ่งๆนานๆสบายใจนั่นแสดงว่าตรงนั้นคือจุดรวมพลังงานบวกของบ้านหรือทางฮวงจุ้ยเขาอาจจะเรียกว่าจุดรับทรัพย์นั่นแหละลูกคนโบราณท่านสอนว่าถ้าอยากให้โชคเข้าบ้านให้ลองไปสำรวจดูว่าแมวมันนอนตรงไหนบ่อยๆแล้วอย่าไปไล่มันนะลูกให้รักษาความสะอาดตรงนั้นให้ดีเพราะนั่นคือการรักษาเส้นทางเดินของโชคลาภยายเคยเห็นคนสมัยก่อนเขาจะเอาเหรียญเงินเหรียญทองหรือที่เก็บเงินไปวางไว้ใกล้ๆบริเวณที่แมวนอนมงคลเพื่อเป็นการให้แมวช่วยเฝ้าและดึงดูดทรัพย์ให้งอกเงยมันเป็นกุศโลบายที่ทำให้เราต้องจัดบ้านให้เป็นระเบียบไปในตัวด้วยนะเพราะถ้าบ้านรกแมวก็ไม่อยู่โชคก็ไม่มาเห็นไหมลูกว่าคนโบราณท่านฉลาดขนาดไหนอีกเรื่องหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือเสียงของความโชคดีพวกเจ้าเคยได้ยินเสียงแมวครางเวลาเราเกาพุงไห่ไหมลูกเสียงครืดนั่นแหละโบราณท่านเรียกว่าเสียงเรียกทรัพย์ท่านว่ามันคือคลื่นความถี่ที่ทำให้เทวดาอารักษ์ในบ้านท่านเอ็นดูเมื่อแมวมีความสุขพลังงานแห่งความสุขนั้นจะแผ่ออกมาครอบคลุมบ้านทั้งหลังเคล็ดลับการขอโชคข้อที่1ที่ยายจะบอกในวันนี้คือการทำให้แมวสบายใจจนส่งเสียงนั้นออกมาก่อนที่เราจะอธิษฐานจิตถึงเรื่องเงินทองเพราะในขณะที่แมวส่งเสียงครางมันคือสภาวะที่จิตของมันว่างและบริสุทธิ์ที่สุดการฝากกระแสจิตของเราไปกับเสียงนั้นจะช่วยส่งแรงปรารถนาของเราได้ไกลกว่าปกติลูกหลานหลายคนชอบมาบ่นกับยายว่ายายจ๋าเลี้ยงแมวแล้วมีแต่เรื่องเสียเงินค่าทรายค่าอาหารแพงเหลือเกินยายอยากให้เจ้าลองปรับความคิดใหม่นะลูกพลังงานแห่งการให้โดยไม่หวังผลตอบแทนเนี่ยแหละคือประตูบานใหญ่ที่สุดของโชคลาภเงินที่เจ้าเสียไปกับค่าอาหารแมวให้มองว่าเป็นการสละหนี้กรรมและการทำทานทุกครั้งที่เทอาหารให้เขาให้ตั้งจิตว่าขอให้สัตว์ตัวนี้ได้อิ่มหนำและขอให้ความอิ่มนี้สะท้อนกลับมาสู่โต๊ะอาหารของข้าพเจ้าให้ข้าพเจ้าไม่อดอยากเชื่อยายเถอะลูกทำแบบนี้ให้เป็นนิสัยแล้วจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในกระเป๋าสตางค์อย่างมหัศจรรย์แต่ยายขอเตือนไว้อย่างนะมีแมวบางตัวที่เขามีท่าทางแปลกๆเช่นชอบคาบของเข้ามาในบ้านหรือชอบมาปลุกเราตอนดึกๆอย่าไปดุไปตีเขาเชียวนะลูกเพราะนั่นอาจจะเป็นการส่งข่าวอะไรบางอย่างจากสิ่งลี้ลับก็ได้คนโบราณท่านให้สังเกตลักษณะการก้าวเดินและการจ้องมองของแมวให้ดีเพราะมันคือสัญญาณบ่งบอกว่าตอนนี้บ้านเรากำลังมีพลังงานอะไรไหลเวียนอยู่
ซึ่งเรื่องนี้มันโยงไปถึงเคล็ดลับการขอโชคข้อที่2ที่เกี่ยวกับการสื่อสารผ่านดวงตาซึ่งยายจะเล่าให้ฟังว่าทำไมดวงตาของแมวถึงถูกเรียกว่าเป็นหน้าต่างสู่โลกวิญญาณและเราจะใช้ดวงตาคู่นั้นเปิดขุมทรัพย์ได้อย่างไรขยับเข้ามาใกล้ๆอีกนิดนะลูกหลานเอ้ยเรื่องที่ยายจะเล่าต่อไปนี้มันเป็นวิชาลับที่คนโบราณท่านหวงแหนนักเพราะดวงตาของแมวเนี่ยแหละคือประตูกลถอดรหัสโชคลาภที่ทรงพลังที่สุดหน้าต่างสู่ขุมทรัพย์เคล็ดลับดวงตาสื่อจิตพิชิตดวงลูกหลานรู้ไหมว่าทำไมปู่ย่าตายายถึงบอกว่าห้ามจ้องตาแมวด้วยความโกรธเด็ดขาดเพราะดวงตาของมันมีอำนาจในการสะท้อนพลังงานกลับมาหาเราหลายเท่าตัวนักในตำราโบราณท่านกล่าวว่าลูกในตาของแมวเปลี่ยนไปตามข้างขึ้นข้างแรมและช่วงเวลาของวันตอนเช้าลูกตาจะเรียวเล็กเหมือนกลีบดอกบัวตอนกลางวันจะกลมโตเหมือนพระจันทร์เต็มดวงช่วงเวลาเหล่านี้แหละคือจังหวะที่ประตูโชคเปิดกว้างไม่เท่ากันเคล็ดลับข้อแรกของการขอโชคจากดวงตาแมวที่ยายมะลิจะสอนพวกเจ้าก็คือการจูบด้วยสายตาหรือที่คนสมัยนี้เขาเรียกกันว่าการกระพริบตาช้าๆนั่นแหละจ้ะแต่วิธีของยายมะลิมันลึกซึ้งกว่านั้นนะลูกเวลาที่เจ้านั่งมองหน้าเจ้าเหมียวแล้วมันจ้องตอบกลับมานิ่งๆให้เจ้าทำใจให้ว่างเหมือนน้ำในตุ่มที่นิ่งสงบที่สุดแล้วค่อยๆหลับตาลงช้าๆในใจให้นึกถึงแสงสว่างสีทองที่ไหลเวียนอยู่ในตัวแมวแล้วอธิษฐานจิตบอกกล่าวสิ่งที่เป็นกุศลความลับมันอยู่ตรงนี้ลูกถ้าแมวกระพริบตาตอบกลับมาด้วยอาการสงบนั่นคือการตอบรับคำขอและเป็นการประสานจิตระหว่างเจ้าของกับผู้นำโชคลาภเข้าด้วยกันสมัยก่อนยายมีพี่สาวคนหนึ่งเขาเลี้ยงแมววิเชียรมาศที่ตาสีฟ้าครามสดใสเหมือนไพลินพี่สาวคนนี้เขาจะทำพิธีเบิกเนตรนำทางทุกวันพระเขาจะประคองหน้าแมวเบาๆแล้วท่องคาถาเมตตาในใจก่อนจะขอให้ดวงตาของแมวช่วยมองเห็นช่องทางทำมาหากินให้เขาในวันนั้นเชื่อไหมว่าวันนั้นทั้งวันเขาจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดลูกค้าเดินเข้าร้านไม่ขาดสายเหมือนมีพลังลึกลับคอยดึงดูดคนเข้ามาหานี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกลูกแต่มันคือการใช้พลังงานบริสุทธิ์จากดวงตาสัตว์ที่ไม่มีความโลภมาช่วยเปิดทิศทางให้เรานอกจากนี้ยายอยากให้พวกเจ้าสังเกตสีตาของแมวให้ดีแมวแต่ละสีตามีพลังงานต่างกันแมวตาสีเหลืองทองเหมือนอัมพันธ์ท่านว่าเด่นเรื่องโชคลาภเงินทองแบบก้อนใหญ่แมวตาสีเขียวมรกตท่านว่าเด่นเรื่องความร่มเย็นเป็นสุขและการเจ็บไข้ได้ป่วยจะทุเลาส่วนแมวตาเมฆหมอกหรือแมวตาเพชรที่มี2 สีในตาเดียวหรือแมวตาบอดข้างหนึ่งท่านว่านี่คือแมวเรียกทรัพย์พิสดารใครมีไว้ครอบครองแล้วเลี้ยงดูอย่างดีชีวิตจะพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือเชียวล่ะแต่จำไว้นะลูกหลานการที่เราจะสื่อสารผ่านดวงตากับเขาได้นั้นใจเราต้องใสสะอาดก่อนถ้าเราเข้าไปหาเขาด้วยใจที่หมองมัวหรือใจที่เต็มไปด้วยความโลภอยากได้เลขเด็ดอย่างเดียวแมวมันจะสัมผัสได้ทันทีแล้วมันจะเบือนหน้าหนีหรือเดินหนีหายไปเลยเพราะมันไม่อยากรับพลังงานสกปรกนั้นเข้ามาใส่ตัวดังนั้นก่อนจะเริ่มเคล็ดลับข้อนี้ยายขอให้ลูกหลานลองนั่งสมาธิสัก3 นาทีหรือหายใจเข้าออกลึกๆให้ใจเย็นลงก่อนแล้วเจ้าจะเห็นความมหัศจรรย์ที่ซ่อนอยู่ในแววตาคู่นั้นของน้องเหมียวการขอโชคผ่านดวงตาเนี่ยมันยังรวมไปถึงการสังเกตนิมิตในดวงตาแมวด้วยนะลูกหลานบางครั้งเวลาเราจ้องตาเขาดีๆเราอาจจะเห็นเงาสะท้อนหรือความรู้สึกบางอย่างที่ผุดขึ้นมาในใจเราเองนั่นแหละคือการสื่อสารทางจิตที่แมวกำลังบอกเราว่าจงระวังเรื่องนี้หรือจงมุ่งไปทางนั้นยายมะลิอยากให้พวกเจ้าฝึกฝนการสังเกตนี้ให้ดี
เพราะมันคือเครื่องมือทำนายดวงชะตาที่แม่นยำที่สุดที่ธรรมชาติมอบให้เราและเมื่อเราเปิดทางผ่านดวงตาได้แล้วสิ่งถัดมาที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือการบวงสรวงด้วยความห่วงใยหรือการจัดสำรับอาหารที่ถูกต้องตามหลักโบราณเพื่อเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นขึ้นไปอีกขั้นสำรับมงคลแห่งการเกื้อกูลการถวายอาหารที่มากกว่าการอิ่มท้องคนสมัยนี้อาจจะเน้นแค่สารอาหารที่ครบถ้วนตามข้างถุงแต่คนโบราณท่านมีกุศโลบายที่ลึกไปกว่านั้นมากท่านมองว่าการเทอาหารให้แมวในแต่ละมื้อคือการทำบุญกับเทวดาเดินดินยายจะบอกเคล็ดลับข้อที่2ให้ฟังนะลูกนั่นคือเรื่องของสำรับนำโชคในอดีตยายเห็นคุณทวดเวลาจะคลุกข้าวให้แมวท่านจะไม่ทำแบบลวกๆนะลูกท่านจะล้างชามสะอาดเอี่ยมอ่องแล้วเวลาคลุกข้าวกับปลาทูท่านจะใช้มือขยำอย่างประณีตพร้อมกับสวดมนต์บทเมตตาลงไปในข้าวทุกมื้อท่านว่าการที่เราใส่ใจลงไปในอาหารมันคือการส่งผ่านพลังความรักและความปรารถนาดีเมื่อแมวกินเข้าไปพลังงานนั้นจะไปบำรุงทั้งกายและใจของมันทำให้มันมีพลังในการคุ้มครองบ้านและดึงดูดทรัพย์ได้แรงขึ้นมีเคล็ดลับหนึ่งที่คนมักมองข้ามคือเรื่องของทิศในการวางชามอาหารโบราณท่านว่าห้ามวางชามเข้าแมวไว้ใกล้ส้วมหรือที่สกปรกเด็ดขาดเพราะจะทำให้โชคลาภที่แมวจะคาบมาฝากนั้นเสื่อมถอยไปทิศที่ดีที่สุดคือทิศตะวันออกหรือทิศเหนือซึ่งเป็นทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองแล้วถ้าจะให้ดียิ่งขึ้นไปอีกทุกเช้าวันสำคัญหรือวันที่ลูกหลานต้องการขอโชคลาภเป็นพิเศษให้ลองทำเมนูบวงสรวงเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นปลาเนื้อขาวนึ่งสุกสะอาดหรือขนมที่เขาชอบเป็นพิเศษวางถวายด้วยใจที่เป็นสุขพวกเจ้ารู้ไหมว่าเสียงเคี้ยวอาหารของแมวในบ้านที่เงียบสงบมันคือเสียงแห่งความสมบูรณ์พูนสุขบ้านไหนที่แมวกินอิ่มนอนหลับและสุขภาพดีบ้านนั้นจะมีกระแสเงินทองที่ไหลเวียนไม่ติดขัดยายเคยเห็นบางบ้านนะลูกเจ้าของขี้เหนียวกับแมวมากซื้อแต่ของไม่ดีให้กินหรือให้กินเศษอาหารที่เหลือทิ้งรอยจนแมวผอมโซขนร่วงบ้านนั้นทำธุรกิจอะไรก็มักจะเจอปัญหาเงินขาดมือหรือมีเรื่องให้เสียทรัพย์อยู่ตลอดนั่นเพราะพลังงานความขาดแคลนมันเริ่มจากสัตว์ในปกครองก่อนนั่นเองอีกอย่างที่ยายอยากให้สังเกตนะลูกคืออาการของแมวเวลาอิ่มหลังจากเขากินอาหารเสร็จแล้วถ้าเขาลุกขึ้นมาเลียขนทำความสะอาดตัวอย่างสบายใจนั่นคือสัญญาณว่าเขากำลังอวยพรให้เราแต่ถ้าเขากินเสร็จแล้ววิ่งพล่านหรือทำท่าทางหวาดระแวงนั่นอาจหมายถึงที่ทางตรงนั้นมีพลังงานที่ไม่ดีขวางอยู่เคล็ดลับการขอโชคที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือการพูดคุยในขณะที่เขากำลังกินอาหารให้ลูกหลานกระซิบเบาๆข้างหูเขาในขณะที่เขาเพลิดเพลินกับอาหารว่ากินให้อิ่มนะลูกนะแล้วช่วยนำโชคลาภเงินทองมาให้พ่อให้แม่ด้วยให้ทำมาค้าขึ้นให้ชีวิตราบรื่นคำพูดในช่วงเวลาที่เขามีความสุขที่สุดนี้จะศักดิ์สิทธิ์มากเลยลูกเอ๋ยความกตัญญูที่สัตว์มีต่อผู้ให้ข้าวนั้นมันยิ่งใหญ่กว่าที่คนเราจะจินตนาการได้แมวมันจำแม่นนะว่าใครคือคนที่ดูแลมันยามหิวเมื่อมันได้รับความเมตตาจากเราจนถึงขีดสุดมันจะตอบแทนเราด้วยนิมิตแห่งโชคหรือการนำพาโอกาสดีๆมาให้เราแบบที่เราไม่คาดคิดเหมือนกับเรื่องเล่าของเศรษฐีสมัยก่อนที่เคยตกยากแต่เพราะเจียดปลาตัวสุดท้ายให้แมวจรจัดกินจนแมวตัวนั้นนำทางไปเจอขุมทรัพย์ในถ้ำนั่นแหละมันคือการถอดรหัสว่าความเมตตาต่อสัตว์คือหนทางลัดสู่ความรวยแต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์ไปกว่าเรื่องอาหารก็คือเรื่องของการดูแลร่างกายของแมวนี่แหละลูกพวกเจ้าเคยสังเกตไหมว่าทำไมแมวถึงชอบแต่งตัวนักเลียขนทั้งวันไม่หยุดหย่อนคนโบราณท่านไม่ได้มองว่ามันแค่ทำความสะอาดร่างกายนะจ๊ะแต่มันคือการปัดเป่าเสนียดจันไรและการจัดเรียงพลังงานรอบตัวใหม่ซึ่งเรื่องนี้แหละจะนำไปสู่เคล็ดลับข้อที่3ที่ยายจะเล่าให้ฟังว่า
การที่เราเข้าไปช่วยแมวแต่งตัวนั้นจะช่วยปัดเป่าความโชคร้ายออกจากตัวเราได้อย่างไรขยับมานั่งใกล้ยายอีกนิดนะลูกหลานเอ๋ยเรื่องที่ยายจะเล่าต่อไปนี้มันเป็นเรื่องของการสัมผัสที่ส่งผลไปถึงจิตวิญญาณพวกเจ้าเคยสังเกตไหมว่าเวลาเราลูบตัวแมวแล้วมีขนหลุดติดมือมาหรือเวลาเห็นแมวนั่งเลียขนตัวเองอย่างขมักเขม้นน่ะคนโบราณท่านไม่ได้มองว่ามันแค่เรื่องความสะอาดนะจ๊ะแต่มันมีนัยยะลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่เกี่ยวกับการปัดเป่าความโชคร้ายและเปิดทางให้โชคลาภไหลเข้ามาหาตัวเราหัดเมตตาปัดเป่าเสนียดการชำระพลังงานผ่านขนนุ่มลูกหลานเอ๋ยมาฟังเคล็ดลับข้อที่ 3ที่ยายจะบอกนะเรื่องนี้สำคัญมากและเป็นสิ่งที่พวกเราทำได้ทุกวันนั่นคือการชำระเสนียดจันไรผ่านขนนุ่มในทางความเชื่อโบราณท่านว่าแมวเป็นสัตว์ที่มีสนามพลังงานพิเศษขนของมันแต่ละเส้นเปรียบเสมือนเสาอากาศที่คอยรับและคายพลังงานรอบตัวยายจำได้ว่าสมัยก่อนคุณทวดท่านจะบอกเสมอว่าเวลาเอ็งลูบแมวให้ลูบจากหัวไปหางอย่าลูบย้อนสอนเด็ดขาดเพราะการลูบตามแนวนั้นคือการปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตเราและตัวสัตว์ไปพร้อมๆกันลองคิดดูสิจ๊ะในแต่ละวันที่เราออกไปทำงานไปเจอผู้คนร้อยพ่อพันแม่ไปเจอความเครียดเจอคำด่าทอหรือแม้แต่พลังงานลบๆที่เรามองไม่เห็นสิ่งเหล่านี้มันสะสมอยู่ในตัวเราเหมือนฝุ่นที่มองไม่เห็นพอเรากลับมาบ้านแล้วเรามานั่งลูบเจ้าเหมียวด้วยความรักความอ่อนโยนจากสัมผัสนั้นจะช่วยให้ไฟในใจเรามอดลงยายจะบอกให้ว่าขณะที่มือเราสัมผัสผ่านขนนุ่มๆของมันน่ะพลังงานลบในตัวเราจะถูกถ่ายเทออกไปและในทางกลับกันความสงบและพลังชีวิตที่บริสุทธิ์ของแนวจะไหลเข้ามาแทนที่คนโบราณท่านสอนเคล็ดลับหนึ่งที่ยายอยากให้พวกเจ้าลองทำดูนะเวลาที่เจ้ารู้สึกว่าช่วงนี้ดวงตกทำไมมันติดขัดไปหมดให้เจ้าไปหาแปรงหรือหวีที่ใช้สำหรับสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะมาลูบแล้วเรียกเจ้าเหมียวมานั่งข้างๆเริ่มหวีขนให้เขาช้าๆอย่างประณีตที่สุดในขณะที่หวีให้เจ้ากำหนดจิตนึกภาพว่าขนที่หลุดออกมานั้นคือหนี้สินคืออุปสรรคคือความทุกข์ที่กำลังหลุดลอยออกจากชีวิตเจ้าเมื่อขนเหล่านั้นหลุดไปแล้วให้เจ้ากล่าวคำขอบคุณเขาเบาๆว่าขอบใจนะลูกที่ช่วยแบกรับความทุกข์ของแม่ช่วยนำพาสิ่งไม่ดีออกไปและขอให้ขนใหม่ที่งอกขึ้นมาคือนำพาเงินทองและวาสนาเข้ามาแทนที่การทำแบบนี้มันคือการแก้เคล็ดอย่างหนึ่งลูกเอ๋ยเพราะความรักความเมตตาที่เรามีต่อสัตว์เลี้ยงน่ะมันเป็นกุศลที่บริสุทธิ์ที่สุดกุศลนี้แหละที่จะเป็นเกราะป้องกันภัยให้เจ้ายายเคยเห็นบางคนนะอารมณ์เสียจากที่อื่นมาแล้วมาลงกับแมวมาดุด่าแมวยายบอกเลยว่าคนนั้นกำลังไล่โชคลาภออกไปจากตัวเพราะแมวมันจะจำแรงสั่นสะเทือนของอารมณ์เราได้ถ้ามันกลัวเราพลังปกป้องในบ้านจะหายไปทันทีพวกเจ้ารู้ไหมว่าขนแมวที่หลุดร่วงในบ้านน่ะถ้ามองในแง่กุศโลบายคือการฝึกให้เราหมั่นทำความสะอาดบ้านไหนปล่อยให้ขนแมวปลิวว่อนเป็นก้อนๆเต็มใต้ตู้ใต้เตียงท่านว่านั่นคือการสะสมความอับโชคเพราะโชคลาภจะชอบที่ที่สะอาดและอากาศถ่ายเทการที่เราหมั่นดูแลขนให้เขามันเก็บกวาดบ้านเรียนให้เรียบร้อยนั่นแหละคือการเปิดทางให้เงินทองไหลเข้ามาแบบไม่มีอะไรกันมีเรื่องเล่าในหมู่คนเฒ่าคนแก่แถวบ้านยายว่ามีเศรษฐีคนหนึ่งเขาล้มละลายแต่เขายังเหลือแมวตัวโปรดอยู่ตัวเดียวเขาไม่ทิ้งมันนะเขาก็ยังหมั่นหวีขนดูแลความสะอาดให้มันเหมือนตอนเขารวยอยู่วันหนึ่งเขาหวีขนให้แมวแล้วสังเกตเห็นว่าแมวมันคาบใบไม้แห้งมาวางบนตักเขาบ่อยครั้งเขาเอะใจเลยลองไปดูที่มาของใบไม้นั้นปรากฏว่าแมวมันพาเขาไปเจอถุงเงินเก่าที่เขาเคยซ่อนไว้จนลืมไปนานแล้ว
นี่แหละลูกความกตัญญูของแมวมันมาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึงเสมอความมหัศจรรย์ของขนแมวยังไม่หมดแค่นี้นะลูกในยามค่ำคืนที่เงียบสงัดเวลาแมวนอนขดตัวเป็นวงกลมเจ้าจะเห็นว่ามันเหมือนสัญลักษณ์แห่งความนิรันดร์ซึ่งตรงนี้แหละที่นำไปสู่ความเชื่อเรื่องรัศมีแห่งการเฝ้าทรัพย์ยามที่แมวหลับจิตของมันจะไม่ได้หลับไปด้วยนะลูกแต่มันกำลังทำหน้าที่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากคือการตรวจตราโลกวิญญาณรอบบ้านเราซึ่งเรื่องราวของการนอนและนิมิตในฝันของแมวนี่แหละที่จะบอกเราได้ว่าโชคใหญ่กำลังจะมาถึงหรือยังนิมิตแห่งความฝันและการเฝ้าเรือนพลังงานยามหลับที่เรียกทรัพย์ให้เจ้าของเคยสังเกตไหมว่าทำไมแมวถึงนอนวันละหลายชั่วโมงนักบางคนก็บ่นว่าเลี้ยงเสียข้าวสุกวันๆเอาแต่นอนกินแรงเจ้าของยายจะบอกให้ว่านั่นน่ะเจ้าคิดผิดมหันต์เลยลูกในทางโบราณเขาเชื่อกันว่าแมวยิ่งนอนนิ่งบ้านยิ่งสงบสุขเพราะเวลาแมวหลับมันคือการสะสมพลังงานแห่งความมั่นคงมันกำลังทำหน้าที่เป็นเสาหลักทางจิตวิญญาณให้กับบ้านหลังนั้นเวลาแมวนอนขดตัวเป็นวงกลมท้ายทอยติดกับหางท่านว่านั่นคือการสร้างวงจรปิดกั้นสิ่งชั่วร้ายไม่ให้เข้ามาในรัศมีบ้านได้ยายอยากให้เจ้าลองสังเกตท่าทางการนอนของแมวที่บ้านดูนะถ้าวันไหนแมวนอนหงายโชว์พุงอย่างสบายใจท่ามกลางบ้านที่เปิดโล่งนั่นคือสัญญาณที่ดีที่สุดนะลูกเพราะมันแปลว่าบ้านนี้ปลอดภัยและมีพลังงานแห่งความเหลือเฟือจนสัตว์เลี้ยงไม่รู้สึกต้องระแวดระวังภัยใดๆพลังงานแบบนี้แหละที่ดึงดูดโชคลาภได้ดีนักเพราะความมั่งคั่งจะไหลเข้าหาความรู้สึกที่วางใจและเป็นสุขเคล็ดลับข้อที่4ของการขอโชคที่ยายจะบอกคือการอธิษฐานจิตยามแมวหลับฟังดูแปลกใช่ไหมลูกแต่คนสมัยก่อนเขาทำกันนะยามที่เห็นแมวนอนหลับปุ๋ยอยู่ในที่ที่สะอาดและเป็นมงคลให้เราเดินเข้าไปใกล้ๆอย่าไปกวนเขาให้ตื่นนะลูกแค่มองดูเขาด้วยใจที่เปี่ยมสุขแล้วนึกถึงความปรารถนาของเราในใจเบาๆท่านว่าในช่วงที่แมวหลับลึกจิตของมันจะเชื่อมต่อกับพลังงานธรรมชาติได้ดีที่สุดความปรารถนาของเราจะถูกนำส่งไปยังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผ่านกระแสจิตที่บริสุทธิ์ของสัตว์เหล่านี้แล้วพวกเจ้ารู้ไหมว่าความฝันของแมวก็บอกโชคได้นะเวลาเห็นแมวนอนละเมอแล้วขยับอุ้งเท้าเหมือนกำลังวิ่งหรือส่งเสียงละเมอเบาๆโบราณท่านว่าแมวกำลังออกไปหาทรัพย์มาให้เจ้าของถ้าวันต่อมาหลังจากแมวมีอาการแบบนั้นแล้วมันเดินมาคลอเคลียเจ้าเป็นพิเศษหรือมานั่งเฝ้าหน้าประตูบ้านอย่างผิดสังเกตให้เจ้าเตรียมตัวไว้เลยลูกว่าอาจจะมีข่าวดีเรื่องเงินทองหรือมีแขกผู้ใหญ่นำลาบมาถึงบ้านเลยยายมีเรื่องเล่าของคนแถวคลองดำเนินสะดวกสมัยก่อนยายคนนั้นแกยากจนมากแกเลี้ยงแมวดำตัวหนึ่งชื่อเจ้าถ่านวันหนึ่งเจ้าถ่านนอนละเมอหนักมากจนตกจากแคร่พอตื่นมามันก็รีบวิ่งไปที่ต้นโพหลังบ้านแล้วขุดดินอยู่นั่นแหละยายคนนั้นแกเห็นท่าทางประหลาดเลยเดินไปดูแล้วก็ลองขุดตามดูปรากฏว่าเจอพระเครื่องเก่าแก่ที่ถูกฝังไว้จากสมัยสงครามซึ่งมีมูลค่าสูงมากจนทำให้แกตั้งตัวได้นี่แหละลูกคือสิ่งที่ยายบอกว่าแมวเขาสื่อสารกับเราผ่านนิมิตยามหลับได้จริงๆแต่อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือเรื่องของที่นอนของแมวยายขอเตือนนะลูกอย่าปล่อยให้ที่นอนแมวเหม็นอับหรือเต็มไปด้วยฝุ่นเด็ดขาดเพราะที่นอนแมวเปรียบเสมือนถังเก็บทรัพย์ของบ้านถ้าที่เก็บทรัพย์เราสกปรกโชคลาภที่ไหนจะอยากมาอยู่ด้วยล่ะจ๊ะการที่เราขยันซักที่นอนให้เขาให้มีกลิ่นหอมสะอาดสดชื่นอยู่เสมอนั่นคือการสร้างรังนกกระจอกที่มั่นคงเพื่อรอรับไข่ทองคำยังไงล่ะจ๊ะการที่แมวเลือกจะนอนตรงไหนในแต่ละวันมันยังมีนัยสำคัญถึงทิศทางของโชคอีกนะลูกถ้าช่วงไหนมันชอบไปนอนทางทิศใต้ของบ้าน
ท่านว่าจะมีโชคจากแดนไกลหรือถ้าชอบนอนหน้าหิ้งพระหรือที่บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านว่าจะมีเทวดาคุ้มครองและให้โชคแบบฟลุกๆซึ่งเรื่องทิศทานและการส่งสัญญาณของแมวเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตอนเขาหลับเท่านั้นนะลูกแม้แต่ตอนที่เขาพูดหรือส่งเสียงร้องออกมามันก็มีรหัสลับที่ซ่อนอยู่พวกเจ้าเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางครั้งแมวถึงร้องเมี้ยวเมี้ยวเหมือนอยากจะบอกอะไรเรานักหนาเสียงร้องแต่ละแบบมันมีความหมายที่ต่างกันไปนะลูกซึ่งเรื่องนี้แหละคือจุดเริ่มต้นของเคล็ดลับข้อที่ 5เกี่ยวกับการสื่อสารด้วยวาจาเรียกทรัพย์ที่ยายจะเล่าให้ฟังในตอนหน้าว่าเราจะแปลงเสียงร้องของน้องเหมียวให้เป็นตัวเลขหรือช่องทางแห่งโชคลาภได้ยังไงบ้างและที่สำคัญคำพูดที่เราควรจะพูดตอบเขานั้นมีผลต่อดวงชะตาเราขนาดไหนเตรียมฟังกันให้ดีนะลูกหลานวาจาเรียกทรัพย์รหัสลับเสียงเมียวที่เปลี่ยนโชคชะตามาถึงเคล็ดลับข้อที่ 5ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดของการขอโชคจากน้องแมวนั่นคือการสื่อสารด้วยวาจาและเสียงลูกหลานเอ๋ยในตำราโบราณท่านว่าแมวเป็นสัตว์ที่รับคำสั่งจากเทวดามาเพื่อเฝ้าเรือนเสียงร้องของมันไม่ใช่แค่การหิวข้าวหรืออยากเล่นแต่มันคือคลื่นพลังงานที่สั่นสะเทือนไปถึงเจ้าที่เจ้าทางในบ้านอยากให้เจ้าลองสังเกตเสียงร้องของเขาให้ดีนะจ๊ะเสียงเมี้ยวสั้นๆ 2-3 ครั้งเวลาเห็นหน้าเราท่านว่านั่นคือการอนุโมทนาหรือการให้พรเขาเห็นรัศมีในตัวเราว่าวันนี้ดวงกำลังดีเขาจึงร้องทักเพื่อเปิดทางให้โชคลาภไหลเข้าหาเราได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าวันไหนเขาร้องลากเสียงยาวๆเหมือนคล่ำครวญทั้งที่ข้าวก็เต็มชามน้ำก็เต็มขันนั่นคือสัญญาณเตือนว่าพลังงานในบ้านเริ่มติดขัดหรืออาจจะมีเคราะห์เบาๆเข้ามาแผ่วผ่านคนโบราณท่านสอนว่าเมื่อได้ยินเสียงแบบนี้อย่าไปดุหรือไล่เขาเด็ดขาดนะลูกให้เราเข้าไปลูบหัวเขาเบาๆแล้วพูดว่าขอบใจนะลูกที่มาเตือนแม่รับรู้แล้วขอให้สิ่งไม่ดีมาไล่หายไปให้เหลือแต่ความเป็นมงคลเถิดการพูดคุยกับแมวเนี่ยยายบอกเลยว่ามันคือการฝึกกุศลทางวาจาชั้นเลิศพวกเจ้าเคยเห็นไหมคนที่ชอบคุยกับสัตว์ด้วยความเอ็นดูมักจะเป็นคนที่มีเสน่ห์เมตตามหานิยมไปไหนใครก็รักเพราะจิตใจเขาอ่อนโยนพลังงานความอ่อนโยนนี่แหละคือแม่เหล็กดึงดูดเงินทองชั้นดียายจำได้ว่าสมัยก่อนมีพ่อค้าคนหนึ่งแกชอบคุยกับแมวที่ร้านทุกวันแกจะบอกมันว่าวันนี้มาช่วยกันหาเงินนะลูกนะใครเดินผ่านร้านเราขอให้เขาเมตตาเข้ามาอุดหนุนเราด้วยเชื่อไหมว่าร้านของแกขายดีจนหยิบของไม่ทันทั้งที่เป็นร้านเล็กๆในซอยลึกความลับอีกอย่างที่ยายอยากบอกคือชื่อมงคลของแมวการตั้งชื่อแมวมีผลต่อดวงชะตาเจ้าของมากนะลูกถ้าตั้งชื่อที่เป็นกาลกิณีหรือชื่อที่ฟังดูหดหู่พลังงานโชคลาภก็จะไม่เดินแต่ถ้าตั้งชื่อที่สื่อถึงความมั่งมีสีสุขหรือชื่อที่ฟังและใจชื่นเบิกบานทุกครั้งที่เราเรียกชื่อเขามันก็เหมือนเรากำลังเรียกโชคเข้าบ้านอยู่ตลอดเวลายายถึงมักบอกให้ตั้งชื่อว่าถุงเงินถุงทองรวยทรัพย์หรืออะไรที่มันฟังแล้วรื่นหูเพราะคำพูดเรามีพลังมหาศาลนะลูกเอ๋ยแล้วรู้ไหมว่าเสียงกรนหรือเสียงสั่นในลำคอที่ยายเคยบอกว่าคือเสียงเรียกทรัพย์น่ะมันมีจังหวะของมันนะถ้าเขานอนบนตักเราแล้วส่งเสียงสั่นสม่ำเสมอในช่วงเวลานั้นแหละลูกให้เจ้าทำสมาธินิ่งๆแล้วกระซิบสิ่งที่เจ้าอยากได้ใส่หูเขาเบาๆเหมือนเป็นการฝากความปรารถนาผ่านร่างทรงของเทพเจ้าแมวเพราะในขณะที่เขาสั่นสะเทือนพลังงานรอบตัวเขาจะมีความถี่ที่สูงมากสามารถส่งต่อคำขอของเราได้ไวกว่าการไปอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนเสียอีกแต่เจ้าต้องจำไว้อย่างนะลูกวาจาที่จะเรียกโชคได้ต้องประกอบด้วยความสัตย์และความรักถ้าปากเราพูดหวานกับแมวแต่ในใจเราคิดร้ายหรือพอลับหลังเราไปด่าทอผู้อื่นพลังงานเมตตาที่แมวสร้างให้จะสลายไปทันทีแมวมันเป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกมากนะลูกถ้ามันสัมผัสได้ว่าเจ้าปลอมมันจะไม่ช่วยเจ้าเลยต่อให้เจ้าจะกราบอ้อนวอนมันขนาดไหนก็ตามนี่แหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมบางคนเลี้ยงแมวแล้วรวยเอาแต่บางคนเลี้ยงแล้วกลับมีแต่เรื่องเดือดร้อนใจ
ความลับของเสียงร้องโยงไปถึงเรื่องการบอกเลขหรือการให้โชคแบบตรงตัวที่พวกเจ้าชอบกันนักหนาแต่ยายจะบอกว่ามันไม่ได้มาจากการที่เราไปบังคับมันนะแต่มันมาจากการที่จิตเรากับจิตแมวมันจูนกันติดจนเราสามารถถอดรหัสจากการขยับปากหรือจำนวนครั้งที่เขาร้องได้ซึ่งเรื่องนี้มันละเอียดอ่อนนักยายอยากให้เจ้าลองสังเกตอาการของหางควบคู่ไปกับเสียงร้องด้วยเพราะหางแมวนี่แหละคือเสาอากาศรับโชคที่แม่นยำที่สุดในโลกเสาอากาศรับโชคการอ่านรหัสผ่านหางและการขยับกายสิ่งถัดมาที่มองข้ามไม่ได้เลยคือหางของเจ้าเหมียวนี่แหละลูกในตำราดูแมวโบราณท่านให้ความสำคัญกับหางมากนะหางที่ยาวตรงเรียวสวยและชี้ขึ้นฟ้าเสมอท่านเป็นลักษณะของแมวที่จะนำพาเจ้าของไปสู่ตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นแต่ถ้าหางขอดหรือหางกวักมาข้างหน้าท่านว่านั่นคือแมวกวักทรัพย์ของจริงตามธรรมชาติเลยล่ะพวกเจ้าเคยสังเกตไหมเวลาเจ้าเหมียวเดินเข้ามาหาเราแล้วชูหางตั้งตรงขยับปลายหางเล็กน้อยนั่นคือเขากำลังปล่อยพลังงานบวกเข้าสู่ตัวเรานะลูกในทางความเชื่อโบราณท่าทางแบบนี้คือการเปิดรับโชคลาภยายมักจะสอนลูกหลานเสมอว่าถ้าเห็นแมวเดินชูหางเข้าหาให้เรายกมือขึ้นรับพลังนั้นหรือลูบที่โคนหางเขาเบาๆเพื่อเป็นการรับขวัญและรับโชคที่เขานำมาฝากการขยับหางของแมวมันเหมือนกับการกวัดแกว่งของคาถาวิเศษที่คอยปัดกวาดอุปสรรคออกจากทางเดินของเรายิ่งไปกว่านั้นท่าทางการนวดหรือที่พวกเจ้าชอบเรียกว่าทำขนมปังนั่นแหละลูกเอ๋ยรู้ไหมว่าในทางจิตวิญญาณโบราณท่านมองว่านั่นคือการปั้นโชคการที่แมวเอาอุ้งเท้านุ่มๆมากดทับลงบนร่างกายเราสลับไปมามันคือการนวดเฟ้นเพื่อกระตุ้นจุดรับพลังงานในตัวคนเรานะจ๊ะทุกครั้งที่เขาจิกเล็บลงเบาๆบนตัวเจ้าให้เจ้านึกในใจว่าเขากำลังฝังโชคลงไปในตัวเราให้เราแข็งแรงให้เรามีบารมีพลังงานจากอุ้งเท้าแมวนั้นบริสุทธิ์มากเพราะมันเป็นอวัยวะที่สัมผัสกับพื้นธาตุมาตลอดยายเคยเห็นคนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนเวลาเขาจะออกไปเจรจาธุรกิจสำคัญหรือจะไปเสี่ยงโชคเขาจะอุ้มแมวมาวางบนตักแล้วให้มันนวดพุงให้ก่อนสักพักเขาถือเป็นการรับมงคลก่อนออกบ้านและที่น่าอัศจรรย์ใจคือแมวมันมักจะนวดให้เฉพาะคนที่มันรักและคนที่ดวงกำลังจะเปิดเท่านั้นนะลูกถ้าใครดวงกุดหรือใจคอหมองมัวแมวมันจะสะบัดก้นหนีทันทีไม่ยอมให้โดนตัวเลยล่ะนี่คือเครื่องวัดดวงที่แม่นยิ่งกว่าหมอดูสำนักไหนๆเสียอีกเรื่องที่สำคัญคือการสะบัดขนและการยืดตัวเวลาแมวตื่นนอนแล้วยืดตัวจนสุดเพ่นหลังโก่งขึ้นมาท่านว่านั่นคือการขยายอาณาเขตแห่งโชคลาภของบ้านนั้นๆยิ่งแมวยืดตัวได้ยาวและดูสง่างามเท่าไหร่แสดงว่าพลังงานในบ้านหลังนั้นกำลังขยายตัวโตขึ้นเท่านั้นลูกหลานคนไหนที่เห็นแมวยืดตัวบ่อยๆในบ้านให้รู้ไว้เถอะว่าการงานที่เจ้าทำอยู่กำลังจะมีการขยับขยายมีการเติบโตหรือจะมีช่องทางใหม่ๆเข้ามาให้เจ้าได้แสดงฝีมือแต่สิ่งที่ยายอยากให้ระวังคืออาการหางตกหรือหางลู่ระหว่างขาของแมวแบบไม่มีสาเหตุนะลูกถ้าเขาไม่ได้ป่วยหรือไม่ได้โดนหมาไล่มาแต่อยู่ดีๆหางตกซึมเศร้านั่นแสดงว่าเขากำลังสัมผัสได้ถึงสิ่งอัปมงคลหรือพลังงานลบที่กำลังคืบคลานเข้ามาในบ้านในทางกุศโลบายโบราณท่านให้รีบทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่ทันทีเปิดประตูหน้าต่างให้ลมโกรกหรือนิมนต์พระมาสวดเจริญพระพุทธมนต์เพราะแมวคือสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้าที่รวดเร็วที่สุดลูกเอ๋ยร่างกายของแมวทุกส่วนมันคือรหัสลับที่ธรรมชาติสร้างมาเพื่อสื่อสารกับผู้ที่มีเมตตาเท่านั้นการที่เราเข้าใจท่าทางของเขามันทำให้เราได้เปรียบคนอื่นเพราะเราจะรู้จังหวะว่าตอนไหนควรรุกเรื่องงานหรือตอนไหนควรนิ่งเพื่อรักษาทรัพย์และที่สำคัญที่สุดเมื่อเราได้รับโชคจากเขาแล้วเราต้องรู้จักการแก้บนหรือการให้รางวัลที่ถูกต้องตามเคล็ดลับโบราณด้วยนะจ๊ะพวกเจ้าอยากรู้ไหมล่ะว่าการแก้บนให้แมวเพื่อให้โชคลาภไหลมาไม่ขาดสายเขาทำกันยังไงไม่ใช่แค่การให้ขนมแมวเลียให้ลูกแต่มันมีพิธีกรรมทางใจที่จะทำให้แมวตัวนั้นกลายเป็นเทพเจ้าเฝ้าขุมทรัพย์ประจำบ้านเราไปตลอดกาลซึ่งเรื่องนี้มันเกี่ยวพันกับความลับของเครื่องรางที่มีชีวิตที่ยายจะเล่าให้ฟังในตอนต่อไปว่าเราจะเปลี่ยนแมวธรรมดาให้เป็นแมวมงคลที่ใครเห็นก็ต้องอิจฉาได้อย่างไรเตรียมฟังกันให้ดีนะจ๊ะเรื่องมันจะยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีกขยับเข้ามาล้อมวงฟังยายใกล้ๆอีกนิดนะลูกหลานเอ๋ย
เรื่องที่ยายจะเล่าต่อไปนี้มันคือความลับที่คนรุ่นใหม่มักจะมองข้ามไปเพราะเรามักจะคิดว่าการเลี้ยงแมวคือการที่เราเป็นฝ่ายให้เพียงอย่างเดียวแต่ในทางโบราณนั้นการตอบแทนคุณของแมวหลังจากที่เขาให้โชคเราแล้วน่ะมันมีพิธีกรรมทางใจที่ลึกซึ้งกว่าการแค่เทอาหารเม็ดทิ้งไว้ให้เขาซะอีกพิธีรับขวัญและศรัทธาแห่งกตัญญูการเปลี่ยนแมวบ้านให้เป็นเครื่องรางมีชีวิตเมื่อเราเริ่มสังเกตเห็นว่าชีวิตเราดีขึ้นมีโชคลาภเข้ามาจริงๆจากการเริ่มสื่อสารกับเขาสิ่งที่ต้องทำต่อไปคือการแก้บนและการรับขวัญฟังดูเหมือนเรื่องงมงายนะลูกนะแต่ลองคิดดูสิว่าแม้แต่คนเราเวลาใครทำดีด้วยเรายังต้องขอบคุณแล้วกับสัตว์ที่เขานำพาพลังงานดีๆมาให้เราล่ะเราจะไม่แสดงความขอบใจเขาหน่อยหรือคนโบราณท่านมีเคล็ดลับการทำขวัญแมวที่สืบทอดกันมายายจำได้ว่าคุณทวดเคยทำพิธีนี้ให้เจ้าเหมียวสีสวาดที่บ้านหลังจากที่มันพายายไปเจอทองที่ซ่อนไว้ท่านไม่ได้เอาทองไปขายแล้วเอาเงินมาซื้อของเล่นแพงๆให้แมวนะลูกแต่ท่านเริ่มจากการล้างอุ้งเท้าให้มันก่อนท่านว่าอุ้งเท้าแมวคือส่วนที่แบกรับน้ำหนักและนำพาโชคลาภไปทุกที่การล้างเท้าด้วยน้ำลอยดอกมะลิเย็นๆคือการชำระล้างความเหนื่อยยากให้เขาและเป็นการบอกกล่าวว่าเราเห็นคุณค่าในทุกย่างก้าวที่เขานำโชคมาให้หลังจากล้างเท้าเสร็จเคล็ดลับที่สำคัญมากคือการผูกขวัญลูกหลานลงไปหาด้ายสายสิญจน์หรือด้ายสีแดงมงคลมานะลูกแล้วนำมาลูบที่หลังแมวจากหัวไปหาง3 ครั้งพร้อมกับอธิษฐานจิตว่าขวัญเอ๋ยขวัญมานะเจ้าเหมียวขอบใจที่นำโชคมาให้พ่อให้แม่ต่อแต่นี้ไปขอให้เจ้าอยู่เย็นเป็นสุขมีสุขภาพแข็งแรงและขอให้โชคลาภที่เจ้านำมานั้นงอกเงยไพศาลการทำแบบนี้คือการเชื่อมสายใยทางจิตวิญญาณให้แน่นแฟ้นขึ้นแมวมันจะรับรู้ได้ถึงความรักที่สูงส่งกว่าความเมตตาทั่วไปและมันจะกลายเป็นเครื่องรางที่มีชีวิตที่คอยปกป้องคุ้มครองบ้านเราอย่างสุดความสามารถยายเคยเห็นคนสมัยนี้ชอบซื้อปลอกคอสวยๆแพงๆมีกระดิ่งเสียงดังมาใส่ให้แมวยายจะบอกให้นะว่าในทางโบราณท่านว่าเสียงกระดิ่งคือเสียงเรียกเทวดาถ้าเจ้าจะเลือกปลอกคอให้เขาให้เลือกสีที่เป็นมงคลตามวันเกิดของเจ้าของหรือสีที่เป็นธาตุส่งเสริมกันเช่นถ้าเจ้าเกิดวันจันทร์ให้เลือกสีเขียวเหนียวซับมาใส่ให้แมวเสียงกระดิ่งที่ดังทุกครั้งที่แมวขยับกายคือการประกาศบอกเจ้าที่เจ้าทางว่าบัดนี้โชคลาภกำลังเคลื่อนที่อยู่ในบ้านแล้วนะมันเป็นการกระตุ้นพลังงานหมุนเวียนให้ไม่หยุดนิ่งมีเรื่องเล่าของเศรษฐีโรงสีคนหนึ่งในสมัยก่อนเขาจะมีแมวตัวหนึ่งที่เขาจะคล้องจี้ทองคำเล็กๆไว้ที่คอเสมอไม่ใช่เพื่ออวดรวยนะลูกแต่เขาถือว่าแมวตัวนี้คือขุนพลเฝ้าขุมทรัพย์ของเขาทุกครั้งที่เขาได้กำไรจากการค้าขายเขาจะเจียดเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญให้สัตว์จรจัดตัวอื่นๆเพื่อเป็นการต่อยอดบุญให้แมวของเขาด้วยนี่แหละลูกคือการแก้บนที่ถูกต้องตามหลักกุศโลบายคือการกระจายความเมตตาออกไปให้กว้างขึ้นเมื่อแมวเห็นว่าการที่เขานำโชคมาให้เราแล้วทำให้สัตว์เพื่อนร่วมโลกตัวอื่นอิ่มท้องไปด้วยพลังบุญนั้นจะย้อนกลับมาที่แมวและตัวเราอย่างมหาศาลลูกหลานต้องจำไว้อย่างหนึ่งนะความกตัญญูที่สัตว์มีต่อคนน่ะมันซื่อตรงนะยายเคยเห็นแมวที่ยอมสละชีวิตตัวเองเพื่อรับเคราะห์แทนเจ้าของก็มีนั่นเพราะเขารู้สึกว่าเขาคือส่วนหนึ่งของครอบครัวจริงๆการที่เราทำพิธีรับขวัญเขาบ่อยๆหรือทุกวันพระมันคือการเตือนใจตัวเราเองด้วยว่าเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวบนโลกนี้และทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้มานั้นมีที่มาที่ไปจากความเมตตาทั้งสิ้นเมื่อใจเรารู้จักบุญคุณคนและบุญคุณสัตว์ใจเราจะกว้างขึ้นและใจที่กว้างนี่แหละลูกที่จะรองรับโชคลาภก้านใหญ่ได้แต่การจะรักษาโชคลาภให้อยู่กับเรานานๆนั้นมันยังมีเรื่องของบรรยากาศและกลิ่นอายภายในบ้านเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะลูกพวกเจ้าเคยสังเกตไหมว่าทำไมบ้านบางบ้านถึงดูหม่นหมองทั้งที่แมววิ่งเล่นเต็มไปหมดนั้นเพราะเขาลืมเรื่องความสะอาดบริสุทธิ์ของพลังงานธาตุไม้และธาตุดินในบ้านไป
ซึ่งเรื่องนี้มันเกี่ยวพันกับกลิ่นและบรรยากาศที่แมวสร้างขึ้นซึ่งยายจะเล่าให้ฟังว่ากลิ่นอายมงคลที่แมวทิ้งไว้นั้นเราจะรักษาและเสริมพลังมันได้อย่างไรในตอนต่อไปรัศมีแห่งความสะอาดกลิ่นอายมงคลที่เทวดาโปรดปรานทีนี้มาดูเรื่องที่ใกล้ตัวและส่งผลต่อโชคลาภแบบตาเห็นเลยนั่นคือเรื่องความสะอาดและกลิ่นอายภายในบ้านพวกเจ้าคงเคยได้ยินคำว่าบ้านสะอาดเทวดาคุ้มครองใช่ไหมล่ะกับแมวก็เหมือนกันลูกแมวมันเป็นสัตว์ที่รักสะอาดที่สุดในโลกชนิดหนึ่งนะถ้าบ้านไหนปล่อยให้ถาดทรายแมวเหม็นอับหรือมีกลิ่นปัสสาวะแมวฟุ้งกระจายไปทั่วบ้านยายบอกเลยว่าโชคลาภหนีหายหมดจ้ะในทางโบราณท่านว่ากลิ่นเหม็นคือพลังงานเน่าเสียหรือกาลกินีที่จะคอยบั่นทอนดวงชะตาของคนในบ้านลองคิดดูสิลูกขนาดคนเรายังไม่อยากเดินเข้าบ้านที่เหม็นแล้วโชคลาภซึ่งเป็นพลังงานบริสุทธิ์เขาจะอยากเข้าไหมเคล็ดลับข้อหนึ่งที่ยายอยากให้เจ้าทำคือการดูแลที่ขับถ่ายของแมวให้สะอาดเหมือนเป็นหิ้งบูชาอย่างหนึ่งเลยล่ะฟังดูอาจจะตลกนะแต่นี่คือความจริงเพราะที่ตรงนั้นคือจุดที่แมวทิ้งของเสียออกจากตัวถ้าเราจัดการสิ่งไม่ดีเหล่านั้นได้รวดเร็วและสะอาดพลังงานลบก็จะไม่มีวันสะสมในบ้านเราได้ยายจำได้ว่าสมัยก่อนคุณยายของยายท่านจะใช้ดินขาวหรือทรายสะอาดมาโรยในกระบะให้แมวแล้วท่านจะผสมผสานด้วยสมุนไพรที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆอย่างใบเตยแห้งหรือผิวมะกรูดเพื่อปัดเป่ากลิ่นอับท่านว่ากลิ่นหอมจากธรรมชาตินี่แหละคือการอัญเชิญพระภูมิเจ้าที่ให้มาสถิตอยู่ในบ้านเมื่อบ้านมีกลิ่นอายแห่งความสดชื่นแมวก็จะร่าเริงเมื่อแมวร่าเริงมันก็จะกระโดดโลดเต้นไปตามมุมต่างๆของบ้านเป็นการช่วยกระตุ้นจุดชีพจรของบ้านให้ทำงานอยู่เสมอนอกจากเรื่องกลิ่นแล้วแสงสว่างในบริเวณที่แมวอยู่ก็สำคัญนะลูกบ้านไหนมืดสลัวอับทึบแมวมักจะไปแอบนอนซุกตามซอกมืดๆซึ่งนั่นคือการสะสมพลังงานหยุดนิ่งพลังงานหยินที่มากเกินไปโบราณท่านสอนว่าให้เปิดหน้าต่างให้แสงแดดส่องถึงที่นอนแมวบ้างเพราะแสงแดดคือพลังงานสุริยะที่จะช่วยฟอกพลังงานในตัวแมวให้บริสุทธิ์อยู่เสมอพวกลูกหลานสังเกตไหมว่าเวลาแมวไปนอนตากแดดขนของมันจะมีกลิ่นหอมแดดอ่อนๆกลิ่นนั่นแหละคือกลิ่นแห่งชีวิตและโชคลาภใครที่ได้สูบดมหรือสัมผัสแมวที่ได้รับแสงแดดเพียงพอจะรู้สึกมีพลังและกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาทันทีมีเรื่องแปลกอยู่เรื่องหนึ่งยายเคยเจอคนที่เขาตกอับมากๆเขามาปรึกษายายแค่บอกเขาว่ากลับบ้านไปล้างกระบะใส่แมวให้สะอาดแล้วจัดที่นอนแมวใหม่ให้อยู่ในทิศที่ลมโกรกเขาทำตามอยู่เพียง7 วันเชื่อไหมว่าเรื่องร้ายๆที่เคยรุมเร้ากลับคลี่คลายลงอย่างไม่น่าเชื่อนั่นเพราะเขาได้ระบายพลังงานเน่าเสียออกจากพื้นที่ชีวิตของเขานั่นเองแมวมันทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการเตือนเราอยู่ตลอดเวลาผ่านพฤติกรรมของมันถ้ามันเริ่มไม่เข้ากระบะทรายหรือเริ่มไปอึไปฉี่ผิดที่ผิดทางนั่นคือเสียงเตือนภัยระดับสูงสุดว่าบ้านนี้มีพลังงานติดขัดอย่างรุนแรงแล้วนะลูกเอ๋ยอย่ามองว่าการดูแลความสะอาดเป็นเรื่องเหนื่อยหน่ายให้มองว่ามันคือการเตรียมภาชนะรองรับโชคยิ่งภาชนะสะอาดเท่าไหร่โชคที่ได้ก็จะบริสุทธิ์และมั่นคงเท่านั้นและสิ่งที่ยายจะบอกต่อไปมันคือความมหัศจรรย์ของน้ำมงคลที่แมวชอบดื่มเพราะน้ำคือธาตุที่ดึงดูดเงินทองได้ไวที่สุดถ้าเรารู้วิธีการวางน้ำและการอธิษฐานจิตผ่านน้ำให้แมวยายบอกเลยว่าเงินทองจะไหลมาเทมาเหมือนใส่น้ำเลยละจ้ะพวกเจ้าอยากรู้ไหมว่าจะจัดวางน้ำเรียกทรัพย์ให้เจ้าเหมียวอย่างไรให้ถูกหลักโบราณแล้วน้ำแบบไหนที่แมวดื่มแล้วจะกลายเป็นแมวให้โชคแบบทวีคูณเตรียมหูไว้ฟังกันให้ดีนะลูกหลานเพราะตอนหน้ายายจะเปิดตำราเรื่องธาตุน้ำกับแมวน้ำโชคที่รับรองว่าเจ้าไม่เคยได้ยินจากที่ไหนแน่นอนขยับเข้ามาใกล้ๆอีกนิดสิลูกหลานเอ๋ยวันนี้ลมพัดเย็นสบายยายจะเล่าเรื่องที่มันชุ่มฉ่ำใจให้ฟังกันต่อเมื่อกี้ยายค้างไว้เรื่องน้ำใช่ไหมล่ะพวกเจ้าคงรู้ดีว่าในทางห่วงจุ้ยหรือตำราไทยโบราณน้ำคือตัวแทนของเงินทองและความลื่นไหลแต่พอมาผนวกเข้ากับความมหัศจรรย์ของเจ้าเหมียวแล้วเนี่ยมันกลายเป็นวิชาเรียกศัพท์ที่อัศจรรย์ใจยิ่งนักธาตุน้ำหล่อเลี้ยงโชคการจัดวางอ่างน้ำมหาลาภและการไหลเวียนของเงินทอง
เคล็ดลับที่ยายอยากให้พวกเจ้าลองทำดู คือการเลือกภาชนะใส่น้ำให้เจ้าเหมียวลองเปลี่ยนจากพลาสติกมาเป็นชามเซรามิกสีสะอาดตาหรือถ้าหาชามดินเผาได้จะดียิ่งนักเพราะดินเผามีพลังของธาตุดินที่ช่วยเหนี่ยวรั้งเงินทองไม่ให้รั่วไหลอีกทั้งยังทำให้น้ำเย็นชื่นใจอยู่เสมอยายอยากให้เจ้าลองวางอ่างน้ำนี้ไว้ในทิศตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นทิศของสติปัญญาและโอกาสหรือทิศเหนือที่เป็นทิศของอาชีพการงานรู้ไหมลูกว่าเสียงของแมวขณะเลียน้ำน่ะในทางความเชื่อโบราณท่านเป็นเสียงที่ช่วยกระตุ้นกระแสเงินให้ไหลเข้าบ้านทุกครั้งที่เจ้าเหมียวโน้มตัวลงดื่มน้ำด้วยท่าทางที่สงบนิ่งและผ่อนคลายพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์จะแผ่กระจายออกมายายมีกุศโลบายอย่างหนึ่งจะบอกนะทุกเช้าเวลาเจ้าเปลี่ยนน้ำให้เขาให้ตั้งจิตให้มั่นแล้วกล่าวในใจว่าน้ำใสใจจริงแม่ขอมอบน้ำสะอาดนี้ให้เจ้ากินให้อิ่มหนำแล้วช่วยนำพาทรัพย์สินเงินทองที่ใสสะอาดไหลเลื่อนเข้ามาสู่ครอบครัวเราด้วยนะลูกนะน้ำที่เหลืออยู่ในชามแมวตอนสิ้นวันก็อย่าทิ้งขว้างแบบไม่มีความหมายนะลูกโบราณท่านว่าให้นำไปรดต้นไม้ที่เป็นมงคลหน้าบ้านเช่นต้นหน่างกวักหรือต้นรวยไม่เลิกเพื่อเป็นการส่งต่อพลังโชคลาภจากสัตว์สู่พืชและย้อนกลับมาสู่คนเลี้ยงเป็นวงจรแห่งความเจริญรุ่งเรืองที่ไม่มีวันสิ้นสุดยายเคยเห็นคนแถวบ้านทำแบบนี้เป็นประจำเชื่อไหมว่าจากที่เคยมีหนี้มีสินล้นตัวกลับค่อยๆมีเงินเหลือเก็บจนทุกวันนี้กลายเป็นเศรษฐีเจ้าของตลาดไปแล้วแต่สิ่งที่ต้องระวังที่สุดคือน้ำที่เน่าเสียหรือตกตะกอนนะลูกหลานเอ๋ยหากเจ้าปล่อยให้น้ำแมวขุ่นมัวมีมดมีแมลงลงไปลอยคอหรือมีตะไคร่น้ำเกาะนั่นคือสัญญาณเตือนว่าเงินทองของเจ้ากำลังจะติดขัดหรืออาจจะมีเรื่องให้ต้องเสียเงินเสียทองโดยใช้เหตุเพราะความละเลยต่อปัจจัยพื้นฐานของสัตว์เลี้ยงสะท้อนถึงความละเลยต่อการบริหารจัดการชีวิตตัวเองด้วยลูกเอ๋ยความลึกลับของธาตุน้ำยังไม่หมดแค่นี้นะบางครั้งเจ้าเหมียวอาจจะชอบมาเล่นน้ำหรือเอาอุ้งเท้าไปแตะน้ำแล้วสะบัดใส่เจ้าอย่าไปดุเขาเชียวนะเพราะนั่นคือการประพรมน้ำมนต์ตามธรรมชาติคนโบราณท่านถือว่าลาภลอยกำลังจะมาถึงตัวในเร็ววันและเมื่อน้ำในตัวแมวสมดุลแล้วพลังงานในตัวเขาก็จะเหลือล้นจนนำไปสู่การขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวที่ทรงพลังซึ่งนั่นคือจุดเริ่มต้นของเคล็ดลับการร่ายรำเรียกโชคที่ยายจะเล่าให้ฟังว่าท่าทางการเล่นของแมวนั้นส่งผลต่อโชคชะตาของเราอย่างไรกลล้อแห่งโชคชะตาการร่ายรำและจังหวะการเล่นที่ปลุกพลังงานไหลเวียนพอน้ำในกายสมบูรณ์แมวก็จะเริ่มร่าเริงใช่ไหมล่ะลูกหลานทีนี้มาฟังเรื่องการเล่นของแมวกันบ้างคนส่วนใหญ่มองว่ามันคือเรื่องไร้สาระแค่แมววิ่งไล่จับแมลงหรือเล่นไม้ตกแมวแต่ยายจะบอกให้ว่าในทางจิตวิญญาณโบราณท่าทางการกระโดดโลดเต้นของแมวนั้นคือการกวนเขษียณสมุทรขนาดเล็กลูกเอ๋ยมันคือการทำให้อากาศที่นิ่งสนิทและอับเฉาภายในบ้านเกิดการหมุนเวียนลองสังเกตดูนะลูกบ้านไหนที่แมวนอนอืดทั้งวันไม่ลุกมาวิ่งเล่นเลยบ้านนั้นมักจะมีความรู้สึกอึดอัดหรือหยุดนิ่งในเรื่องของโชคลาภเงินทองที่ควรจะเข้าก็เข้าไม่ถึงเพราะพลังงานรอบตัวมันตายซากเคล็ดลับข้อต่อมาที่ยายจะสอนคือการเป็นผู้นำจังหวะแห่งโชคให้ลูกหลานเจียดเวลาวันละนิดมาเล่นกับเจ้าเหมียวของเจ้าการที่เจ้าแกว่งไม้ขนไก่หรือโยนลูกบอลเล็กๆให้เขาวิ่งไล่จับมันคือการปลุกวิญญาณแห่งการล่าคำว่าการล่าในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการฆ่าแกงนะลูกแต่มันคือพลังแห่งการคว้าโอกาสเมื่อแมวตะครุบเหยื่อจำลองเหล่านั้นได้สำเร็จจิตใต้สำนึกของมันจะบันทึกความรู้สึกชนะและพลังแห่งความสำเร็จนั้นจะแผ่ออกมาสู่ตัวเจ้าผู้เป็นคนนำเล่นด้วยโบราณท่านว่าถ้าอยากให้งานที่ทำอยู่สำเร็จลุล่วงหรืออยากปิดยอดขายได้ตามเป้าให้ลองไปเล่นกับแมวให้มันโชว์ท่าทางตะครุบให้เห็นบ่อยๆแล้วอธิษฐานจิตว่าขอให้ข้าพเจ้าตะครุบเงินตะครุบทองตะครุบโอกาสใหญ่ได้แม่นยำเหมือนลูกเหมียวตัวนี้ด้วยเถิดมีอีกอย่างที่น่ามหัศจรรย์นะลูกท่าทางที่แมวชอบวิ่งขึ้นที่สูงกระโดดจากหลังตู้ไปสู่ชั้นวางของนั่นคือการดึงพลังงานจากฟ้าลงสู่ดิน
ยายอยากให้พวกเจ้าจัดหาที่ทางให้เขาสามารถปีนป่ายได้บ้างเพราะการที่แมวอยู่เหนือระดับสายตาเราในบางครั้งมันเป็นการช่วยเฝ้าระวังภัยและมองหาโชคลาภจากทิศทางที่เรามองไม่เห็นบ้านที่จัดพื้นที่ให้แมวได้เคลื่อนไหวอย่างอิสระมักจะมีข่าวดีเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานหรือการได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่เสมอยายเคยได้ยินเรื่องเล่าของคุณนางท่านหนึ่งในสมัยก่อนท่านเลี้ยงแมวไว้บนเรือนไทยลำใหญ่ทุกเย็นท่านจะใช้ลูกข่างไม้วิ่งล่อให้แมววิ่งตามไปทั่วชานบ้านท่านว่านั่นคือการปัดกวาดเสนียดที่ติดมากับแขกเรือที่มาหาในตอนกลางวันพลังงานจากการวิ่งของแมวจะช่วยสลายความขุ่นมัวและทำให้บรรยากาศในบ้านกลับมาโปร่งโล่งอีกครั้งผลคือขุนนางท่านนั้นเป็นที่รักใคร่และไม่มีใครทำอันตรายได้เลยเพราะมีข่ายใยพลังงานที่แมวสร้างไว้คุ้มครองแต่เจ้าต้องระวังนะลูกถ้าแมวเล่นแรงเกินไปจนข้าวของแตกหักเสียหายนั่นคือสัญญาณเตือนว่าเจ้ากำลังใจร้อนหรือบุ่มบามเกินไปในเรื่องการเงินให้รีบสงบจิตสงบใจเสียใหม่การเล่นที่สมดุลคือการเล่นที่มีทั้งจังหวะรุกและจังหวะนิ่งเมื่อเจ้าเหมียวนิ่งสงบหลังจากเล่นเสร็จนั่นแหละคือช่วงเวลาที่โชคลาภจะเริ่มตกตะกอนและกลายเป็นความจริงขึ้นมาลูกหลานเอ๋ยเมื่อเราเข้าใจจังหวะการเคลื่อนไหวของเขาแล้วสิ่งหนึ่งที่ตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และเป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะกังวลคือเรื่องของร่องรอยที่เขาทิ้งไว้ตามบ้านไม่ว่าจะเป็นรอยข่วนตามเสาบ้านหรือตามเฟอร์นิเจอร์เจ้ารู้ไหมว่าในความเชื่อโบราณรอยเหล่านั้นไม่ใช่แค่การทำลายข้าวของนะแต่มันคือการทำเครื่องหมายเขตแดนแห่งความมั่งคั่งซึ่งยายจะขยายความให้ฟังว่ารอยเล็บของแมวเหล่านั้นแท้จริงแล้วมันคือลายแทงเรียกทรัพย์ที่เราต้องอ่านให้ออกจารึกลายแทงมหาลาภรอยเล็บแห่งการประกาศอาณาเขตรับทรัพย์มาจากลูกหลานฟังยายเล่าต่อถึงเรื่องที่หลายคนมองเป็นปัญหาชวนปวดหัวนั่นคือเรื่องรอยข่วนของเจ้าเหมียวตัวดีนี่แหละพวกเจ้าคงเคยเจอกับตัวเองใช่ไหมล่ะซื้อโซฟามาใหม่ราคาก็ใช่ว่าจะน้อยๆหรือแต่งบ้านเสียสวยงามแต่ไม่ทันไรเจ้าตัวแสบก็จัดการใช้เล็บแหลมๆนั่นตะกุยจนพังยับเยินบางคนถึงกับโมโหควันออกหูดุแมวตีแมวยายบอกเลยว่าหยุดเดี๋ยวนี้นะลูกการที่เจ้าไปขัดขวางหรือโกรธเคืองเขานั้นเท่ากับเจ้ากำลังไปขัดลาภที่เขากำลังเขียนให้เจ้าอยู่ในตำราโบราณที่ยายเคยศึกษามาท่านกล่าวไว้ลึกซึ้งมากนะลูกเขาบอกว่าแมวเป็นสัตว์ที่มีตบะในการป้องกันภัยการที่เขาใช้เล็บขูดขีดไปตามที่ต่างๆในบ้านไม่ใช่แค่การฝนเล็บให้คมเพื่อไว้ล่าหนูอย่างเดียวหรอกนะแต่มันคือการปล่อยกลิ่นและฝังพลังงานเพื่อประกาศว่าที่นี่คือเขตแดนของข้าใครที่คิดร้ายใครที่เป็นพลังงานอัปมงคลห้ามย่างกร่ายเข้ามารอยข่วนเหล่านั้นเปรียบเสมือนการลงอักขระเลขยันเพื่อคุ้มครองบ้านให้ปลอดภัยจากสิ่งลี้ลับและเรื่องอับโชคยายจำได้ว่าสมัยก่อนบ้านไม้เรือนไทยของคนมีอันจะกินน่ะเสาบ้านต้นไหนที่มีรอยแมวข่วนจนขึ้นเงาท่านเป็นเสามงคลเพราะแมวมักจะเลือกข่วนในจุดที่เป็นทางผ่านของลมหรือทิศทางมังกรของบ้านการที่เขาทิ้งรอยไว้ตรงนั้นคือการบอกไหนๆว่าตรงนี้แหละคือจุดที่โชคลาภจะไหลเข้ามาให้เราหมั่นทำความสะอาดและดูแลให้ดียายเคยเห็นเจ้าของร้านค้าคนหนึ่งแกปล่อยให้แมวข่วนโต๊ะเก็บเงินจนไม้เยินไปหมดใครไปใครมาก็ว่าแกปล่อยให้แมวทำลายข้าวของแต่แกกลับบอกว่าตั้งแต่แมวตัวนี้มาข่วนโต๊ะตัวนี้เงินทองเข้าดีกว่าเดิมเยอะเลยยายนี่แหละลูกพลังแห่งการประกาศเขตแดนความมั่งคั่งเคล็ดลับที่ยายจะบอกเจ้าก็คือแทนที่เราจะโกรธให้เราลองสังเกตว่าเขาชอบไปข่วนตรงไหนถ้าเขาชอบข่วนใกล้ประตูบ้านนั่นแสดงว่าเขากำลังกวักเงินกวักทองและเปิดทางให้สิ่งดีๆเข้ามาให้เจ้าลองเอาต้นไม้มงคลหรือโมบายเสียงใสๆไปแขวนไว้แถวนั้นเพื่อเสริมพลังถ้าเขาชอบข่วนเสาหลักของบ้านนั่นคือเขาช่วยเสริมความมั่นคงให้กับหน้าที่การงานและฐานะของเจ้าให้เจ้าลองไหว้เจ้าที่เจ้าทางแล้วบอกกล่าวว่าขอให้บ้านนี้อยู่เย็นเป็นสุขเหมือนที่แมวเขาช่วยดูแลแต่ยายก็เข้าใจนะว่าของมันแพงการจะปล่อยให้พังไปเสียหมดก็ใช่ที่กุศโลบายโบราณที่ยายอยากแนะนำคือการทำที่ฝนเล็บมงคลให้เขาจ้ะเจ้าหาท่อนไม้สะอาดๆหรือม้วนเชือกมะนิลามาทำให้เขาแล้วก่อนจะให้เขาเล่น
ให้เจ้าเอาเงินเหรียญไปวนรอบที่ฝนเล็บนั้น3 รอบพร้อมอธิษฐานว่าให้ที่ตรงนี้เป็นที่สะสมทรัพย์ให้เล็บของเจ้าช่วยกวาดเงินกวาดทองเข้ามาฝากแม่เมื่อเขาไปขวนที่ตรงนั้นบ่อยๆพลังงานการเรียกทรัพย์ก็จะถูกสะสมไว้ในจุดเดียวเป็นการจัดระเบียบโชคลาภให้เข้าที่เข้าทางนั่นเองลูกหลานเอ๋ยความลึกซึ้งของรอยเล็บมันยังโยงไปถึงเรื่องความกล้าหาญในตัวเจ้าของด้วยนะแมวมันสอนให้เราปล่อยวางต่อวัตถุภายนอกเมื่อเราไม่ยึดติดกับโซฟาที่ขาดเราจะมีความเมตตาเพิ่มขึ้นเมื่อเมตตาเพิ่มขึ้นรัศมีในตัวเราจะสว่างไสวขึ้นและนั่นแหละคือปัจจัยหลักที่ทำให้เราดึงดูดโชคลาภก้อนใหญ่ได้เพราะคนที่จะรวยได้จริงๆใจต้องใหญ่และกว้างพอที่จะรับทั้งความสุขและความวุ่นวายเล็กๆน้อยๆได้อย่างยิ้มแย้มแล้วพวกเจ้ารู้ไหมว่านอกจากรอยเล็บที่มองเห็นด้วยตาแล้วแมวยังทิ้งร่องรอยทางจิตไว้ในยามค่ำคืนด้วยยามที่ทุกคนหลับไหลเจ้าเหมียวไม่ได้นอนเล่นเฉยๆนะแต่มันกำลังทำหน้าที่เป็นนักรบรัตติการที่คอยขับเคี่ยวกับพลังงานที่ไม่ดีที่แฝงมากับความมืดซึ่งเรื่องนี้แหละที่นำไปสู่ความลับของการขอโชคยามดึกที่ยายจะเล่าให้ฟังว่าทำไมการตื่นมาเจอแมวนั่งจ้องมองไปในความมืดถึงอาจจะเป็นโอกาสทองของการเสี่ยงโชคของเจ้านักรบรัตติการและการเฝ้ายามทางวิญญาณโชคลาภที่แฝงมาในความมืดพอกลางวันผ่านไปความมืดมิดเข้ามาเยือนลูกหลานเอ๋ยตรงนี้แหละคือช่วงเวลาที่มนต์ขลังของแมวทำงานได้แรงที่สุดพวกเจ้าเคยตื่นมากลางดึกแล้วเห็นเจ้าเหมียวนั่งหลังตรงแนวจ้องมองไปที่มุมห้องมืดหรือมองไปทางหน้าต่างอย่างไม่วางตาไหมทั้งที่ตรงนั้นไม่มีอะไรเลยไม่มีจิ้งจกไม่มีมดแต่เขากลับจ้องเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังขยับอยู่ยายจะบอกให้ว่าอย่าตกใจไปลูกและอย่าไปเรียกเขาให้เสียสมาธิเพราะเขากำลังทำงานใหญ่ให้บ้านเราอยู่ในความเชื่อไทยโบราณท่านว่าช่วงเวลากลางคืนคือช่วงที่โลกมนุษย์กับโลกวิญญาณมีเส้นบางๆขั้นอยู่พลังงานลบหรือสิ่งที่ไม่เป็นมงคลมักจะล่องลอยมาตามลมในยามค่ำคืนแมวคือสัตว์ที่มีดวงตาเป็นทิพย์เขาสามารถเห็นคลื่นพลังงานที่ตาคนมองไม่เห็นการที่เขานั่งจ้องแบบนั้นคือการที่เขาใช้พลังจิตของเขาสะกดสิ่งที่ไม่ดีไม่ให้เข้ามาถึงตัวคนในบ้านท่านว่ามันคือการคัดกรองโชคลาภอะไรที่ร้ายเขาจะปัดออกอะไรที่ดีเขาจะเปิดทางให้เคล็ดลับการขอโชคที่ยายอยากให้ทำในเวลานี้คือถ้าเจ้าบังเอิญตื่นมาเจอเขากำลังเข้าฌานเฝ้ายามแบบนั้นให้เจ้าตั้งสมาธิให้ดีหายใจเข้าออกลึกๆแล้วมองไปในทิศทางเดียวกับเขาในใจให้นึกถึงแสงสว่างสีขาวนวลที่โอบล้อมตัวแมวและแผ่ออกมาคุ้มครองเตียงนอนของเจ้าช่วงเวลานี้แหละที่จิตของเจ้าจะนิ่งที่สุดและเป็นช่วงที่การอธิษฐานจิตมีพลังสูงสุดเพราะไม่มีเสียงรบกวนจากโลกภายนอกยายเคยมีคนรู้จักคนหนึ่งเขาตื่นมาเจอแมวนั่งเฝ้าหน้าตู้เซฟในคืนวันพระเขาเลยอธิษฐานขอพรปรากฏว่าในฝันคืนนั้นเขาเห็นเลขมงคลชัดเจนจนทำให้เขาตั้งตัวได้เลยทีเดียวแต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์ไปกว่านั้นคือการมอบของขวัญของแมวยามเช้ายายเชื่อว่าลูกหลานหลายคนคงเคยเจอประสบการณ์ที่เจ้าเหมียวคาบอะไรบางอย่างมาวางไว้ให้ที่หน้าห้องนอนหรือบนที่นอนเลยใช่ไหมล่ะบางทีก็เป็นของเล่นบางทีก็เป็นใบไม้หรือที่ร้ายหน่อยก็เป็นสัตว์ตัวเล็กๆยายขอร้องเถอะลูกอย่าเพิ่งกรีดร้องอย่าเพิ่งดุเขาเด็ดขาดเพราะในสายตาของแมวสิ่งที่เขาคาบมาคือทรัพย์สินที่เขาล่ามาได้ด้วยความยากลำบากและเขาตั้งใจนำมากตัญญูต่อเจ้าของกุศโลบายโบราณบอกไว้ว่าเมื่อแมวนำของมาให้นั่นคือสัญญาณบอกว่าเจ้ากำลังจะมีลาภลอยหรือจะมีคนนำข่าวดีมาให้ถึงที่บ้านการที่เขานำของมาวางให้เจ้าคือการที่เขาพยายามจะบอกว่าแม่จ๋าพ่อจ๋าฉันหาโชคมาฝากแล้วนะต่อไปนี้ขอให้มีแต่ความอุดมสมบูรณ์วิธีรับขวัญโชคลาภนี้คือให้เจ้าขอบใจเขาเบาๆลูบหัวเขาแล้วนำของชิ้นนั้นถ้าไม่สกปรกจนเกินไปวางไว้ในที่สูงหรือใกล้ๆกับจุดที่เจ้าเก็บเงินเพื่อเป็นการรับโชคเข้าบ้านอย่างเป็นทางการยายเคยเห็นคุณยายข้างบ้านแกเป็นคนขยันทำมาหากินแต่ดวงไม่ค่อยดีวันหนึ่งแมวที่แกเลี้ยงคาบเอาเหรียญเก่าที่ตกอยู่ในดินหลังบ้านมาวางให้ที่หน้าประตูแกหยิบขึ้นมาขัดและพกติดตัวไว้ปร
ากฏว่าวันนั้นแกไปเจรจาขอกู้เงินทำทุนผ่านฉลุยทั้งที่ก่อนหน้านี้โดนปฏิเสธมาตลอดนี่แหละลูกของที่แมวคาบมาให้มันคือเครื่องรางนำโชคที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเพราะมันมาจากความรักที่ไร้เงื่อนไขของสัตว์ที่ต่อเจ้าของลูกเอ๋ยชีวิตคนเราบางครั้งก็เหมือนความมืดมิดในยามกลางคืนเราไม่รู้หรอกว่าโชคลาภหรือข้อกรรมจะมาถึงตัวตอนไหนแต่การที่เรามีเพื่อนร่วมบ้านที่แสนซื่อสัตย์และมีความละเอียดอ่อนทางวิญญาณอย่างแมวมันทำให้เราอุ่นใจได้ว่าเราไม่ได้เดินอยู่ลำพังความตื่นตัวของแมวในตอนกลางคืนนี่แหละที่สอนให้เราต้องมีสติอยู่เสมอและเมื่อสติเรามาปัญญาเราเกิดโชคลาภที่รออยู่ในความมืดก็จะถูกเผยออกมาให้เราเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นแต่อย่าลืมนะลูกหลานการที่เราจะได้รับของขวัญจากแมวบ่อยๆหรือได้รับการปกป้องที่เข้มแข็งนั้นสุขภาพกายและสุขภาพจิตของเจ้าเหมียวต้องดีเยี่ยมก่อนถ้าแมวป่วยหรือซึมเศร้าพลังงานปกป้องเหล่านี้จะหายไปทันทีซึ่งเรื่องการดูแลพลังชีวิตของแมวให้แข็งแกร่งอยู่เสมอเนี่ยมันมีเคล็ดลับที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับการเลือกสิ่งของเครื่องใช้ที่ต้องตาต้องใจเขาซึ่งใหญ่จะบอกให้ฟังในตอนต่อไปว่าเราจะเปลี่ยนของใช้ในบ้านให้กลายเป็นของมงคลที่ช่วยเสริมดวงทั้งคนและแมวได้อย่างไรพลังแห่งการรวมกลุ่มขายใยพลังงานมงคลจากฝูงแมวลูกหลานเอ๋ยเมื่อกี้ยายเล่าถึงเรื่องของขวัญยามเช้าที่แมวคาบมาให้แล้วใช่ไหมทีนี้ลองนึกภาพดูนะถ้าในบ้านของเจ้าไม่ได้มีแค่นักรบรัตติการตัวเดียวแต่มีเป็นกลุ่มเป็นก้อนล่ะคนโบราณท่านไม่ได้มองว่าการมีแมวเยอะคือภาระนะลูกแต่ท่านเรียกว่าการถักทอข่ายใยกระแสบุญพวกเจ้าเคยสังเกตไหมเวลาแมวหลายตัวในบ้านมานอนรวมกลุ่มกันหรือเดินตามกันเป็นขบวนท่าทางการเคลื่อนที่ของพวกมันคือการสร้างกระแสพลังงานหมุนเวียนที่ทรงพลังมากในตำรานพรัตน์หรือตำราแมวมงคลของไทยเราท่านว่าหากบ้านใดมีแมวหลากสีสันมาอยู่รวมกันโดยไม่ทะเลาะเบาะแว้งนั่นคือสัญญาณของความร่มเย็นเป็นสุขขั้นสูงสุดเพราะแมวเป็นสัตว์ที่มีอาณาเขตสูงมากถ้าพวกมันยอมลดกำแพงลงมาอยู่ด้วยกันอย่างสันติพลังงานความเมตตาในบ้านหลังนั้นต้องหนาแน่นจนสามารถกลบกระแสอัปมงคลได้ทุกชนิดยายเคยเห็นบ้านคหบดีท่านหนึ่งเลี้ยงแมวไว้9 ตัวแต่ละตัวสีต่างกันไปท่านว่านี่คือมหาจักรพรรดิแห่งโชคเพราะแมวแต่ละตัวจะทำหน้าที่ดึงดูดโชคลาภจากทิศต่างๆมารวมกันที่ศูนย์กลางของบ้านเคล็ดลับสำคัญในการขอโชคจากฝูงแมวที่ยายอยากบอกคือจังหวะแห่งความพร้อมเพรียงถ้าวันไหนลูกหลานเห็นแมวในบ้านมานั่งล้อมวงกันโดยไม่ได้นัดหมายหรือพากันจ้องมองไปในทิศทางเดียวกันด้วยความสงบให้รู้ไว้เถอะว่าช่องว่างของมิติโชคลาภกำลังเปิดออกณจุดนั้นให้เจ้าเข้าไปนั่งใกล้ๆแต่อย่าขวางทางสายตาพวกเขานะแล้วตั้งจิตอธิษฐานถึงความสำเร็จที่เจ้าปรารถนาพลังงานที่ส่งออกมาจากแมวหลายตัวพร้อมกันจะเหมือนกับคลื่นวิทยุที่ขยายสัญญาณให้ดังและไกลขึ้นจนถึงหูเทวดาอารักษ์ได้ไวขึ้นเป็นทวีคูณแต่การเลี้ยงแมวเยอะก็มีข้อควรระวังนะลูกหลานเอ๋ยหากพวกมันทะเลาะกันแย่งอาหารกันหรืออยู่กันอย่างหวาดระแวงพลังงานมงคลจะกลายเป็นพลังงานพิฆาตทันทีมันจะทำให้คนในบ้านใจร้อนปั่นป่วนและเสียทรัพย์โดยใช่เหตุดังนั้นคนโบราณท่านจึงเน้นเรื่องการแบ่งปันพื้นที่และความเสมอภาคในการดูแลสัตว์เลี้ยงยายมักจะสอนเสมอว่าความเมตตาที่เจ้ามีให้แมวตัวที่ขี้เหร่ที่สุดหรือตัวที่ดื้อที่สุดในบ้านนั่นแหละคือตัววัดว่าเจ้าคู่ควรกับโชคลาภก้อนใหญ่หรือไม่เพราะโชคลาภชอบคนที่มีใจกว้างขวางเหมือนมหาสมุทรยิ่งไปกว่านั้นการที่แมวหลายตัวช่วยกันทำความสะอาดให้กันและกันเลียขนให้กันนั่นแหละลูกมันคือภาพลักษณ์ของความสามัคคีในครอบครัวถ้าบ้านไหนเห็นแมวรักกันแบบนี้ท่านว่าคนในบ้านจะได้รับความช่วยเหลือจากกัลยาณมิตรจะมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูไม่ขอดสายงานที่ยากจะกลายเป็นง่ายเพราะมีแรงหนุนจากทุกทิศทางรอยยิ้มที่เรามีให้ภาพเหล่านั้นจะกลายเป็นพลังงานด้านบวกที่สะท้อนกลับมาเป็นโอกาสดีๆในชีวิตเราเองแต่ลูกเอ๋ยท่ามกลางพลังมหาศาลจากฝูงแมวสิ่งหนึ่งที่เป็นศัตรูตัวร้ายที่สุดของโชคลาภและเป็นสิ่งที่ทาสแมวหลายคนกังวลใจมากที่สุดคือเรื่องของกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์และความสะอาดของลมหายใจในบ้านเพราะต่อให้แมวจะมงคลแค่ไหนแต่ถ้าบรรยากาศในบ้านเต็มไปด้วยกลิ่นอับชื้นและสิ่งสกปรกโชคลาภก็จะเดินเข้ามาไม่ถึงห้องนอนเราแน่ๆซึ่งเรื่องนี้มันมีทางออกที่ง่ายและเป็นกุศโลบายสำคัญที่ยายจะเล่าให้ฟังในตอนต่อไปว่าเราจะเปลี่ยนวิกฤตเรื่องกลิ่น
ให้กลายเป็นสะพานบุญแห่งความสะอาดได้อย่างไร รากฐานแห่งความมั่งคั่งคือความสะอาดบริสุทธิ์ศาสตร์แห่งการจัดการที่มองไม่เห็นเรื่องความโชคดีน่ะมันเริ่มจากลมหายใจของเราก่อนถ้าอากาศในบ้านสะอาดใจเราก็โปร่งปัญญาก็เกิดแต่ทาสแมวอย่างเรามักจะเจอปัญหาใหญ่คือกลิ่นจากกระบะทรายที่บางครั้งก็รุนแรงจนบั่นทอนสุขภาพกายและสุขภาพจิตยายจะบอกให้ว่าในทางโบราณกลิ่นเหม็นอับคือพลังงานค้านเก่าที่คอยสกัดกั้นเงินทองไม่ให้ไหลลื่นใครที่ปล่อยให้บ้านมีกลิ่นอึแมวฉี่แมวคละคลุ้มต่อให้พกของดีแค่ไหนโชคลาภก็เข้ามายากลูกเอ๋ยวันนี้ยายเลยอยากแนะนำเคล็ดลับเรื่องการเลือกวัสดุรองทรัพย์ที่มาจากธรรมชาติแท้ๆให้กับเจ้าเหมียวของพวกเจ้าสมัยนี้เขามีทรายแมวที่ทำจากพืชธรรมชาติเช่นเต้าหู้หรือกากใยพืชที่ย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติสิ่งนี้แหละลูกคือการแก้เคล็ดที่ยอดเยี่ยมที่สุดเพราะนอกจากจะช่วยลดภาระให้โลกใบนี้แล้วพลังงานจากพืชธรรมชาติยังมีคุณสมบัติในการดูดซับพลังงานลบและกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ได้ดีกว่าสารเคมีหรือดินเหนียวทั่วไปมากนักลองนึกดูสิจ๊ะถ้าเจ้าใช้ทรายแมวที่ทำจากพืชเมื่อเจ้าเหมียวเข้าไปทำธุระกลิ่นที่ออกมาจะถูกเก็บกักไว้อย่างรวดเร็วบ้านของเจ้าก็จะกลับมาหอมสะอาดเหมือนอยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้าความรู้สึกสะอาดนี้จะส่งผลโดยตรงต่อโชคลาภเพราะเทพเจ้าแห่งโชคลาภท่านโปรดปรานความหอมสดชื่นเมื่อบ้านสะอาดแมวก็จะมีสุขภาพดีไม่เครียดไม่เจ็บป่วยง่ายซึ่งนั่นหมายถึงการลดภาระค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นและเป็นการรักษากระแสเงินทองไม่ให้ไหลออกไปกับเรื่องที่ไม่จำเป็นยิ่งไปกว่านั้นทรายแมวจากพืชธรรมชาติพวกนี้ยังมีข้อดีคือฝุ่นน้อยมากหรือแทบไม่มีเลยซึ่งสำคัญต่อปอดของลูกหลานและของเจ้าเหมียวมากนะจ๊ะคนโบราณท่านว่าการที่มีฝุ่นฟุ้งกระจายในบ้านคือการมีม่านหมอกบังตาทำให้มองไม่เห็นโอกาสทางธุรกิจหรือทำให้การตัดสินใจผิดพลาดการที่เจ้าเลือกสิ่งที่ดีต่อสุขภาพหายใจของแมวและคนในบ้านคือการสร้างสภาวะสว่างให้กับพื้นที่ชีวิตของเจ้าเองเป็นการดูแลความสมบูรณ์พูนสุขตั้งแต่ฐานรากที่ต่ำที่สุดคือใต้เท้าแมวไปจนถึงสิ่งที่สูงที่สุดคือความสุขของคนเลี้ยงอยากให้ลูกหลานลองสังเกตดูนะเมื่อเราเปลี่ยนมาใช้สิ่งที่สะอาดและเป็นมิตรกับธรรมชาติแบบนี้เจ้าเหมียวจะรู้สึกผ่อนคลายขึ้นมากมันจะเดินเข้ากระบะทรายด้วยความมั่นใจไม่ต้องรีบวิ่งหนีออกมาเพราะเหม็นหรือแสบจมูกพฤติกรรมที่สงบลงของแมวนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการสร้างโชคลาภที่มั่นคงเพราะเมื่อสัตว์ในบ้านนิ่งและเย็นพลังงานรอบตัวเขาก็จะเปลี่ยนเป็นบวกและพร้อมที่จะเป็นเสาอากาศรับสิ่งดีๆเข้ามาให้เจ้าได้ทุกเมื่อการลงทุนกับความสะอาดของสัตว์เลี้ยงไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยนะลูกแต่มันคือการจัดระเบียบฮวงจุ้ยในระดับที่ลึกซึ้งที่สุดเพราะถ้าจุดที่สกปรกที่สุดในบ้านยังสะอาดและหอมได้ทิศทางอื่นๆของชีวิตเจ้าก็จะราบรื่นตามไปด้วยอย่างมหัศจรรย์นี่แหละคือความลับของการแก้เคล็ดที่เห็นผลทันตาและเมื่อบ้านเราสะอาดพร้อมรับแขกแก้วและโชคใหญ่แล้วขั้นตอนต่อไปที่สำคัญที่สุดคือการประกาศบุญและสร้างสัมพันธ์กับผู้อื่นซึ่งยายจะบอกวิธีสร้างบุญสัมพันธ์ที่จะทำให้โชคลาภของเจ้ามั่นคงถาวรชั่วลูกชั่วหลานในตอนถัดไปพลังแห่งบุญสัมพันธ์และการแผ่ขยายกระแสเมตตาทีนี้เรามาคุยกันเรื่องการต่อยอดโชคลาภกันบ้างความโชคดีที่เกิดจากแมวน่ะถ้าเราเก็บไว้คนเดียวพลังงานมันก็จะวนเวียนอยู่แค่นั้นแต่ถ้าเราอยากให้โชคลาภนั้นเติบโตไม่รู้จบโบราณท่านสอนเรื่องการแผ่สวนกุศลทางใจและการสร้างกัลยาณมิตรจ้ะพวกเจ้าเคยสังเกตไหมว่าเวลาเราไปเจอคนที่รักแมวเหมือนกันเราจะคุยกันถูกคอทันทีเหมือนรู้จักกันมา10 ปีพลังงานความเอ็นดูสัตว์นี่แหละลูกคือสะพานที่เชื่อมต่อดวงชะตาของคนแปลกหน้าให้กลายเป็นขุมทรัพย์แห่งโอกาสยายจะบอกเคล็ดลับสำคัญนะลูกการที่เจ้ามานั่งฟังเรื่องเล่าโบราณแบบนี้และการที่เจ้าได้ดูแลเจ้าเหมียวที่บ้านอย่างดีมันคือการสะสมบารมีเมตตาซึ่งบารมีนี้แหละจะดึงดูดคนดีๆเข้ามาในชีวิตเจ้าเวลาเจ้าไปทำงานหรือไปทำธุรกิจความอ่อนโยนที่เจ้าฝึกฝนกับแมวทุกวันมันจะฉายออกมาทางแววตาและคำพูดโดยที่เจ้าไม่รู้ตัวคนเขาจะรู้สึกว่าคนนี้ใจดีน่าเชื่อถือน่าสนับสนุนนี่แหละคือโชคลาภที่มาในรูปแบบของเมตตามหานิยมที่ยั่งยืนที่สุดแล้วรู้ไหมลูกว่า
การที่เราได้แบ่งปันเรื่องราวดีๆของเจ้าเหมียวให้คนอื่นฟังหรือแม้แต่การที่พวกเจ้ามานั่งล้อมวงคอมเมนต์คุยกันใต้รายการเสียงของยายเนี่ยมันคือการสร้างบุญร่วมกันนะจ๊ะทุกคำชื่นชมที่เจ้ามีต่อสัตว์เลี้ยงของเพื่อนทาสแมวคนอื่นทุกประสบการณ์โชคลาภที่เจ้าเอามาเล่าสู่กันฟังมันคือการเติมพลังใจให้กันพลังแห่งความสุขที่หมุนเวียนอยู่ในสังคมคนรักแมวจะกลายเป็นตะข่ายดักทรัพย์ขนาดใหญ่ที่ครอบคลุมพวกเราทุกคนไว้ใครที่ติดขัดเรื่องอะไรพอได้มาเห็นความน่ารักของแมวเพื่อนได้มาฟังเรื่องราวดีๆใจที่เคยห่อเหี่ยวก็จะมีพลังขึ้นมาทันทียายมะลิอยากจะขอให้ลูกหลานทุกคนนะจ๊ะลองใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นที่สร้างบุญสัมพันธ์กันเถิดใครที่มีเรื่องราวดีๆว่าเจ้าเหมียวที่บ้านเคยนำโชคอะไรมาให้หรืออยากจะอวดความน่ารักเพื่อส่งต่อรอยยิ้มให้เพื่อนๆก็เขียนคอมเมนต์บอกเล่ากันมาได้นะลูกยายจะตามอ่านทุกข้อความเลยความสุขของพวกเจ้าคือยาอายุวัฒนะของยายและอย่าลืมกดติดตามและแบ่งปันเรื่องราวเหล่านี้ออกไปให้ถึงหูทาสแมวคนอื่นด้วยนะจ๊ะการให้ปัญญาและให้ความสบายใจแก่ผู้อื่นถือเป็นการทำทานที่สูงส่งอย่างหนึ่งยิ่งเจ้าให้เจ้าก็จะยิ่งได้รับยิ่งเจ้าบอกต่อโชคลาภโชคลาภนั้นก็จะยิ่งไหลกลับมาหาเจ้าเป็นร้อยเท่าพันเท่าลูกเอ๋ยในยุคที่โลกหมุนไวและผู้คนใจร้อนแบบนี้การที่เรายังมีใจที่ละเอียดอ่อนพอจะรักและดูแลสัตว์ตัวเล็กๆได้คือเครื่องพิสูจน์ว่าเจ้ายังมีต้นทุนแห่งความรวยอยู่ในตัวนั่นคือความเมตตายายอยากให้พวกเราประคับประคองใจดวงนี้ไว้ให้ดีและใช้โอกาสนี้แหละในการเชื่อมโยงถึงกันเพื่อให้เครือข่ายของพวกเรากลายเป็นครอบครัวใหญ่ที่เกื้อกูลกันไปตลอดกาลและเมื่อใจเราเปิดกว้างแบบนี้แล้วยายจะพาทุกคนไปสู่บทสรุปสุดท้ายที่ลึกซึ้งที่สุดของการอยู่ร่วมกับแมวซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินทองแต่มันคือวิถีแห่งความสุขที่แท้จริงที่เจ้าเหมียวพยายามจะสอนเรามาตลอดชีวิตของมันวิถีแมววิถีใจบทสรุปแห่งสัจธรรมและการครองชีวิตให้เป็นสุขเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะลูกหลานเอ๋ยขยับเข้ามานั่งใกล้ๆยายอีกสักนิดให้ยายได้มองหน้าพวกเจ้าชัดๆผ่านแสงเทียนเล่มสุดท้ายของค่ำคืนนี้เรื่องราวทั้ง17ตอนที่ผ่านมายายเล่าเรื่องเทคนิคเคล็ดลับและกุศโลบายไปมากมายเหลือเกินแต่ในตอนจบนี้ยายอยากจะวางเรื่องตัวเลขเรื่องทิศทางหรือเรื่องพิธีกรรมไว้ข้างหลังก่อนแล้วเรามาคุยกันถึงหัวใจที่แท้จริงของการมีเจ้าขนฟูอยู่ในบ้านกันดีกว่าลูกหลานเคยสังเกตไหมว่าแมวมันไม่เคยพะวักพะวงเรื่องวันพรุ่งนี้มันไม่เคยเศร้าเสียใจกับเรื่องเมื่อวานถ้ามันมีข้าวอิ่มท้องมีที่นอนอุ่นๆและมีมือของเจ้าที่คอยลูบหัวมันด้วยความรักแค่นั้นมันก็มีความสุขที่สุดในโลกแล้วนี่แหละคือสัจธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่แมวพยายามจะสอนเรานะลูกการใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันขณะคือกุญแจสำคัญของความโชคดีที่แท้จริงคนเราที่ไม่มีโชคก็เพราะใจเราไม่อยู่กับตัวใจเราวิ่งไปกังวลเรื่องที่ยังมาไม่ถึงหรือไปยึดติดกับความผิดพลาดในอดีตจนเรามองไม่เห็นโอกาสที่ลอยอยู่ตรงหน้าเคล็ดลับข้อที่5ที่ยายแฝงไว้ในทุกตอนคือการเรียนรู้วิถีจากแมวเมื่อเรานิ่งได้เหมือนแมวเมื่อเวลาล่าเหยื่อเราจะมีสติปัญญาเมื่อเราปล่อยวางได้เหมือนแมวเวลาสะบัดขนเราจะไม่มีทุกข์และเมื่อเรากล้าแสดงความรักได้บริสุทธิ์เหมือนแมวเวลามาคลอเคลียเราจะเป็นที่รักของทุกคนบนโลกใบนี้โชคลาภเงินทองที่พวกเจ้าปรารถนานักหนานั้นยายบอกเลยว่ามันเป็นเพียงผลพลอยได้จากการที่เจ้ามีจิตใจที่สมดุลและมีความเมตตาเท่านั้นเองถ้าใจเจ้าดีสิ่งดีๆจะวิ่งไล่กวดเจ้าเหมือนแมวที่วิ่งไล่จับแสงไฟเองล่ะลูกยายมะลิคนนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมดจะช่วยให้ลูกหลานมองเห็นคุณค่าในตัวเจ้าเหมียวที่นอนอยู่ข้างๆมากขึ้นกว่าเดิมนะจ๊ะอย่าไปมองเขาเป็นแค่สัตว์เลี้ยงหรือเครื่องมือขอเลขเด็ดเลยนะลูกแต่ให้มองเขาเป็นครูเป็นกัลยาณมิตรและเป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณของบ้านหลังนั้นความผูกพันที่เจ้าสร้างขึ้นด้วยความบริสุทธิ์ใจนี่แหละคือสายใยที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดที่ไม่มีอะไรจะมาทำลายได้สุดท้ายนี้ยายขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกรวมถึงบารมีแห่งความเมตตาที่พวกเจ้ามีต่อสัตว์น้อยใหญ่จงดลบันดาลให้ลูกหลานของยายทุกคนมีความสุขกายสบายใจคิดหวังสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการให้เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย
ให้สุขภาพแข็งแรงทั้งคนทั้งแมวและขอให้บ้านของพวกเจ้าอบอวลไปด้วยกลิ่นไอแห่งความรักและความอบอุ่นตลอดไปนะจ๊ะเอาล่ะแสงเทียนเริ่มหรี่ลงแล้วถึงเวลาที่ยายต้องไปพักผ่อนและพวกเจ้าเองก็ควรจะไปโอบกอดเจ้าตัวเล็กที่บ้านแล้วกระซิบขอบคุณเขาเบาๆนะลูกนะว่าขอบใจนะที่มาอยู่ด้วยกันแล้ววันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่โชคดีที่สุดของพวกเจ้ายายมะลิลาไปก่อนนะลูกหลานเอ๋ยเจริญพรจ้ะ